เคยสังเกตตัวเองในกระจกบ้างไหมว่าบนใบหน้าของเรามีจุดเล็กๆจุดหนึ่งที่บางคนอาจจะมองข้ามหรือบางคนพยายามจะไปจี้มันออกเพราะคิดว่ามันรกหูรกตาโดยเฉพาะจุดที่ซ่อนอยู่ในเส้นขนคิ้วหนาๆนั่นแหละลูกหลานรู้ไหมว่าในตำรานรลักษศาสตร์ที่สืบทอดกันมานับร้อยนับพันปีเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่ไฝธรรมดานะแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งโชคชะตาที่ฟ้าลิขิตมาให้บางคนทำงานแทบตายแต่ไม่รวยสักทีในขณะที่บางคนดูเหมือนจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดหรือบางคนอาภัพรักซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งที่หน้าตาก็สะสวยสิ่งเหล่านี้อาจจะมีคำตอบซ่อนอยู่ในจุดเล็กๆที่เราเรียกว่าไฝในคิ้วนี่เองวันนี้ยายมะลิคนนี้จะพาพวกเราไปเจาะลึกถึงก้นบึ้งของความเชื่อเรื่องไฝในคิ้วว่ามันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเราได้บ้างและทำไมคนโบราณถึงขนานนามมันว่าขุมทรัพย์ในป่าหญ้าฟังให้จบนะลูกแล้วจะรู้ว่าสิริมงคลที่แท้จริงอาจจะอยู่ใกล้ตัวเราเพียงแค่ปลายจมูกนี่เองอัญมณีในพงหญ้าความลับที่สวรรค์ปิดบังไว้บนใบหน้าสวัสดีจ้ะลูกหลานทุกคนวันนี้ยายมะลิมานั่งตรงนี้พร้อมกับเรื่องราวเก่าแก่ที่อยากจะถ่ายทอดให้พวกเราฟังเหมือนเดิมนะเข้ามาใกล้ๆมานั่งล้อมวงกันเข้ามาวันนี้ยายจะพูดถึงเรื่องที่หลายคนสงสัยกันนักหนานั่นคือเรื่องของไฝลูกหลานอาจจะเคยได้ยินเรื่องไฝที่ปากว่าพูดเก่งไฝที่หลังว่าแบกภาระหนักแต่มีไฝอยู่ตำแหน่งหนึ่งที่ในตำรานรลักษณ์ของไทยเราให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษจนถึงขั้นเรียกขานกันด้วยชื่อที่ไพเราะว่าอัญมณีในป่าหญ้าหรือมุกซ่อนในเปลือกหอยตำแหน่งนั้นก็คือไฝที่อยู่ในคิ้วนั่นเองลูกทำไมถึงต้องเรียกว่าอัญมณีในป่าหญ้าล่ะลูกลองนึกภาพตามยายนะคิ้วของคนเราเปรียบเสมือนป่าละเมาะหรือพงหญ้าที่ปกคลุมภูเขาซึ่งก็คือหน้าผากและโหนกคิ้วของเราถ้ามีไฝที่มองเห็นได้ยากหรือต้องแหวกเส้นคิ้วดูถึงจะเจอนั่นแหละคือของดีคนโบราณท่านว่าไว้ว่าใครที่มีไฝซ่อนอยู่ในคิ้วแบบมิดชิดมักจะเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเป็นเลิศมีไหวพริบปฏิภาณดีเยี่ยมเหมือนคมดาบที่ซ่อนอยู่ในฝักไม่แสดงออกให้ใครเห็นพร่ำเพรื่อแต่เมื่อถึงเวลาขับขันคนเหล่านี้จะสามารถเอาตัวรอดและหาทางออกได้อย่างอัศจรรย์เสมอในสมัยก่อนนะลูกเวลาท่านขุนท่านเจ้าพระยาจะเลือกคนเข้าทำงานหรือแม้แต่จะเลือกคู่ครองให้ลูกหลานท่านไม่ได้ดูแค่เพียงรูปร่างหน้าตาภายนอกที่สวยงามหรอกนะแต่ท่านจะแอบสังเกตไฝที่คิ้วนี่แหละเพราะความเชื่อที่ว่าคนที่มีไฝตำแหน่งนี้คือคนที่มีบุญวาสนาสูงส่งมาเกิดเป็นผู้ที่มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาแบบไม่ขาดสายและที่สำคัญคือเป็นคนที่มีความลับเยอะหรือเก็บรักษาความลับได้ดีเยี่ยมซึ่งถือเป็นคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นใหญ่เป็นโตในภายภาคหน้าแต่ลูกหลานอย่าเพิ่งดีใจไปนะไฝในคิ้วก็มีทั้งคุณและโทษไม่ใช่ว่ามีจุดดำๆตรงไหนแล้วจะดีไปเสียหมดตำแหน่งที่ตั้งขนาดสีสันและความเด่นชัดล้วนมีความหมายที่ต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงบางจุดอาจจะหมายถึงโชคลาภมหาศาลแต่บางจุดอาจจะเตือนถึงภัยอันตรายที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือน้ำมือของคนใกล้ชิดยายถึงอยากให้พวกเราตั้งใจฟังกันให้ดีเพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ความเชื่อที่ไร้เหตุผลแต่มันคือกุศโลบายที่คนโบราณใช้สังเกตพฤติกรรมและนิสัยใจคอของคนผ่านลักษณะทางกายภาพลูกหลานเคยสังเกตไหมว่าคิ้วเปรียบเสมือนหลังคาของดวงตาดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจและคิ้วคือตัวกำหนดอารมณ์ความรู้สึกใครคิ้วขมวดใครคิ้วห่างใครคิ้วหนามันบอกบุคลิกได้หมดและการที่มีไฝแทรกอยู่นั้นมันเหมือนเป็นการเพิ่มพลังงานบางอย่างให้กับจุดนั้นๆยายจะบอกให้ว่าไฝในคิ้วนี้ส่วนใหญ่จะส่งผลมากในช่วงอายุวัยกลางคนคือประมาณช่วงอายุ31ถึง34ปีใครที่มีไฝดีในช่วงนี้ชีวิตจะก้าวกระโดดแบบฉุดไม่อยู่เลยทีเดียวแต่ถ้าใครมีไฝเสียก็อาจจะเป็นช่วงที่ชีวิตพัดพาไปเจอมรสุมครั้งใหญ่ได้เหมือนกันสิ่งที่ยายอยากจะย้ำนักย้ำหนาก็คือความลึกลับของมันนี่แหละลูกบางคนมีไฝเม็ดเล็กจิ๋วสีแดงเรื่อที่เรียกว่าไฝแดงหรือไฝหวีดแบบนี้ยิ่งหาได้ยากยิ่งนักใครมีถือว่าเป็นผู้มีบุญญาธิการสูงส่งทำกิจการงานใดก็จะมีเทวดาคอยคุ้มครองแต่ถ้าเป็นไฝดำสนิทและนูนเด่นออกมาจนเห็นชัดเกินไป
อันนี้ก็ต้องมาตีความกันอีกแบบหนึ่งเพราะธรรมชาติของอัญมณีมันควรจะซ่อนอยู่ถึงจะทรงคุณค่าถ้ามันโผล่ออกมาเด่นหราเกินไปมันก็อาจจะกลายเป็นจุดดึงดูดความริษยาหรือนำพาเรื่องเดือดร้อนมาให้เราได้ง่ายๆลองส่องกระจกดูตอนนี้เลยลูกหลานลองใช้ปลายนิ้วแหวกเส้นขนคิ้วดูสิว่ามีจุดดำๆหรือจุดแดงๆซ่อนอยู่บ้างไหมถ้าเจอแล้วอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะฟังใหญ่เล่าต่อไปก่อนเพราะตำแหน่งที่ลูกเจอไม่ว่าจะเป็นหัวคิ้วกลางคิ้วหรือหางคิ้วความหมายมันพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยทีเดียวและที่สำคัญที่สุดคือไฝในคิ้วข้างซ้ายกับข้างขวาก็ให้ผลที่ไม่เหมือนกันสำหรับชายและหญิงเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนนักลูกหลานเอ๋ยแล้วรู้ไหมว่าทำไมบางคนถึงพยายามจะปิดบังไฝนี้ไว้หรือบางคนถึงขั้นต้องไปเขียนคิ้วทับเพื่อเสริมดวงนั่นเป็นเพราะพลังของไฝในคิ้วมันสัมพันธ์กับธาตุไฟในตัวเราด้วยนะถ้าเราจัดการมันไม่ดีพลังนี้อาจจะเผาผลาญตัวเราเองได้ยายเห็นมาเยอะแล้วพวกที่มาหาพยายามจะให้ยายดูดวงให้พอเห็นไฝในคิ้วยายก็มักจะบอกเสมอว่าเจ้าเป็นคนเก่งนะแต่ต้องระวังเรื่องอารมณ์และการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปซึ่งรายละเอียดพวกนี้มันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราเจาะลึกลงไปในแต่ละตำแหน่งเอาล่ะในเมื่อลูกหลานเริ่มเข้าใจภาพรวมของความมหัศจรรย์ของไฝในคิ้วกันแล้วว่ามันเปรียบเสมือนสมบัติล้ำค่าที่ธรรมชาติมอบให้ยายจะพาพวกเราไปดูตำแหน่งแรกที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือหัวคิ้วลูกหลานลองคิดดูนะหัวคิ้วคือจุดเริ่มต้นของอารมณ์คือจุดที่เชื่อมต่อกับสันจมูกซึ่งเปรียบเสมือนเขื่อนกั้นซับถ้ามีไฝไปแปะอยู่ตรงจุดเริ่มต้นนี้แล้วก็ชีวิตของลูกหลานจะเริ่มต้นแบบไหนและจะต้องเจอกับความวุ่นวายเรื่องบริวารอย่างไรบ้างตามยายมาฟังต่อในตอนหน้านะลูกพลังแห่งหัวคิ้วอำนาจบารมีและหนี้ชีวิตที่เลี่ยงไม่ได้จากตอนที่แล้วที่ยายทิ้งท้ายไว้เรื่องตำแหน่งของไฝที่อยู่ตรงหัวคิ้วตำแหน่งนี้แหละที่เป็นจุดรวมพลของพลังงานมหาศาลใครที่มีไฝอยู่บริเวณหัวคิ้วไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวายายขอเริ่มจากลักษณะนิสัยก่อนเลยนะลูกหลานพวกนี้มักจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำอยู่ในสายเลือดตั้งแต่เด็กๆมักจะเป็นหัวหน้าห้องหรือเป็นคนที่เพื่อนฝูงยอมรับนับถือในคำพูดคำจาแต่ลูกเอ๋ยพลังที่มาพร้อมกับหัวคิ้วนี้มันคือพลังแห่งการแบกรับคนที่มีไฝหัวคิ้วมักจะต้องเข้าไปแบกภาระของครอบครัวหรือต้องเป็นที่พึ่งพาให้กับพี่น้องและบริวารเสมอโบราณท่านว่าไว้ไฝหัวคิ้วคือไฝนักสู้ชีวิตไม่มีคำว่าได้มาง่ายๆทุกบาททุกสตังค์ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและสติปัญญาแต่มันมีข้อดีที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างหนึ่งคือคนพวกนี้มักจะมีผู้ใหญ่เอ็นดูเป็นพิเศษเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่รู้สึกว่าเด็กคนนี้มันเอาทานเวลามีเรื่องเดือดร้อนจริงๆก็มักจะมีมือที่3ยื่นเข้ามาช่วยเสมอในทางนรลักษศาสตร์หัวคิ้วสัมพันธ์กับเรื่องของพี่น้องและเพื่อนสนิทถ้าไฝที่หัวคิ้วของลูกหลานมีลักษณะสวยงามคือดำสนิทหรือแดงใสไม่ขรุขระนั่นแสดงว่าลูกหลานจะมีบริวารที่ดีเพื่อนฝูงจะนำโชคลาภมาให้หรือมีพี่น้องคอยซัพพอร์ตอุ้มชูแต่ถ้าไฝเม็ดนั้นดูหมองมัวหรือมีขนคิ้วขึ้นมาแซมในลักษณะที่พันกันยุ่งเหยิงยายขอเตือนเลยว่าให้ระวังเรื่องการถูกหักหลังโดยคนใกล้ชิดหรืออาจจะต้องเสียเงินเสียทองเพราะพี่น้องนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ไม่เว้นแต่ละวันทีนี้มาดูเรื่องของเพศกันบ้างถ้าเป็นผู้ชายที่มีไฝหัวคิ้วข้างซ้ายโบราณว่าจะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาทำราชการจะรุ่งเรืองได้เป็นเจ้าคนนายคนแต่ถ้าเป็นข้างขวามักจะเป็นนักธุรกิจที่เก่งกาจกล้าได้กล้าเสียในทางกลับกันถ้าเป็นผู้หญิงหากมีไฝที่หัวคิ้วข้างขวาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากแต่มักจะเป็นเสน่ห์ที่มาพร้อมกับความวุ่นวายคือมีคนมารุมล้อมเยอะจนเลือกไม่ถูกหรือไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วโดยไม่ตั้งใจส่วนหญิงที่มีไฝหัวคิ้วข้างซ้ายยายขอยกนิ้วให้เลยเพราะนี่คือลักษณะของหญิงเหล็กหรือเมียที่ส่งเสริมผัวทำงานเก่ง
จัดการธุระในบ้านนอกบ้านได้แบบไร้ที่ติแต่กุศโลบายที่คนโบราณท่านแฝงไว้ในเรื่องไฝหัวคิ้วนี้ก็คือเรื่องของอารมณ์จะลูกหลานคนที่มีไฝตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนใจร้อนคิดเร็วทำเร็วบางครั้งก็ผงผางจนเกินไปท่านจึงสอนว่าผู้ที่มีไฝหัวคิ้วต้องหมั่นฝึกสติเพราะความเก่งที่มีอยู่มันอาจจะกลายเป็นดาบสองคมที่มาทำลายตัวเองได้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอาจจะสั่นคลอนเพียงเพราะคำพูดที่ไม่ทันได้คิดไฝหัวคิ้วจึงเป็นเครื่องเตือนใจว่าก่อนจะใช้อำนาจหรือบารมีที่มีอยู่ให้เริ่มจากการชนะใจตัวเองให้ได้เสียก่อนอีกเรื่องที่ยายอยากจะขยี้ให้ฟังคือเรื่องของโชคลาภที่พุ่งเข้าหาแบบกระทันหันคนที่มีไฝหัวคิ้วมักจะมีลางสังหรณ์แม่นยำนะลูกบางครั้งฝันเห็นนั่นเห็นนี่แล้วเอามาตีเป็นเลขหรือสังเกตเห็นโอกาสทางธุรกิจก่อนคนอื่นสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือพลังของไฝที่กระตุ้นจุดเปิดของการรับรู้ข้อมูลข่าวสารคนโบราณท่านว่าตำแหน่งนี้คือประตูของธาตุลมที่พัดเอาข่าวสารมาให้ดังนั้นใครมีไฝตรงนี้ยายแนะนำให้หมั่นทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่นถวายหลอดไฟหรือเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อให้ปัญญาและลางสังหรณ์นั้นแจ่มชัดอยู่เสมออย่างไรก็ตามลูกหลานต้องระวังจุดหนึ่งนะถ้าไฝที่หัวคิ้วนั้นลามเข้าไปหาดวงตาหรือที่เขาเรียกว่าไฝทับเส้นทางน้ำตาแบบนี้ไม่ดีลูกหลานเอ๋ยเพราะมันหมายถึงความสำเร็จที่ต้องแลกมาด้วยน้ำตาหรือความทุกข์ระทมในบั้นปลายชีวิตซึ่งเรามีวิธีแก้และวิธีดูที่ลึกซึ้งกว่านั้นแต่ยายจะยังไม่บอกตอนนี้หรอกเพราะตำแหน่งที่น่าสนใจกว่าและส่งผลต่อเงินทองโดยตรงมันไม่ใช่แค่หัวคิ้วแต่มันคือจุดที่อยู่กึ่งกลางคิ้วพอดิบพอดีจุดนี้แหละที่เขาเรียกว่าเป็นขุมทรัพย์ที่แท้จริงลูกหลานเคยเห็นไหมคนที่ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่จู่ๆก็รวยล้นฟ้าหรือคนที่ทำงานตำแหน่งเล็กๆแต่มีเงินเก็บมหาศาลจนน่าตกใจตำแหน่งกลางคิ้วนี้แหละคือตัวกำหนดเลยละว่าลูกหลานจะมีเศรษฐีมณีเด้งมาสถิตอยู่ในตัวหรือเปล่าและที่สำคัญคือมันเกี่ยวข้องกับอายุขัยและสุขภาพอย่างที่คุณคิดไม่ถึงเลยทีเดียวอยากรู้ไหมล่ะว่ากลางคิ้วมันบอกความลับอะไรเกี่ยวกับกระเป๋าสตางค์ของลูกหลานบ้างเตรียมตัวให้ดีนะลูกเดี๋ยวตอนหน้ายายจะพาไปขุดขุมทรัพย์ที่กลางคิ้วกันต่ออัญมณีกลางดงพงไพรขุมทรัพย์ทางปัญญาและวาสนาที่ซ่อนเร้นยายจะขยี้เรื่องที่ค้างไว้ให้ฟังเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องหัวคิ้วไปแล้วใช่ไหมล่ะแต่ทีนี้จุดที่มันพีคที่สุดหรือจุดที่เป็นหัวใจสำคัญของตำรานรลักษศาสตร์จริงๆมันคือตรงนี้ลูกตรงกึ่งกลางคิ้วพอดีเป๊ะเลยตำแหน่งนี้ในทางตำราจีนเขาเรียกว่าวังพี่น้องแต่ในตำราไทยโบราณของบ้านเราท่านเปรียบเสมือนหอคอยแห่งปัญญาหรือคลังมหาสมบัติเลยทีเดียวใครก็ตามที่มีไฝซ่อนอยู่กลางคิ้วแบบชนิดที่ว่าถ้าไม่ถางดูจริงๆมองไม่เห็นนะยายบอกเลยว่าลูกหลานคนนั้นคือม้านอกสายตาที่จะกลายเป็นเศรษฐีในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนทำไมยายถึงกล้าพูดแบบนั้นล่ะลูกหลานลองนึกภาพตามยายนะคนที่มีไฝกลางคิ้วส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่มีความฉลาดล้ำลึกเป็นคนที่มีความคิดความอ่านลึกซึ้งกว่าคนรุ่นราวคราวเดียวกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วลูกเอ๋ยคนพวกนี้เขาไม่ได้ฉลาดแบบอวดรู้นะแต่เขาฉลาดแบบน้ำนิ่งไหลลึกเหมือนคนโบราณที่ท่านว่าคมในฝักนั่นแหละวางแผนอะไรไว้ในใจคนรอบข้างแทบจะดูไม่ออกเลยแต่พอลงมือทำทีไรผลลัพธ์มันมักจะงดงามและมั่นคงเสมอพลังของไฝที่อยู่ตรงกลางคิ้วมันส่งเสริมเรื่องสติปัญญาที่มาพร้อมกับโชคลาภไม่ใช่แค่ฉลาดเฉยๆแต่ฉลาดหาเงินฉลาดใช้คนและฉลาดรักษาตัวรอดในยามวิกฤตยายเคยเห็นมาเยอะลูกหลานเอ๋ยบางคนนะหน้าตาดูซื่อๆแต่งตัวธรรมดาปานกลางไม่ได้ใส่ท้องเส้นโตเท่าโซ่ล่ามช้างหรอกแต่พอแหวกคิ้วดูเห็นไฝเม็ดเล็กๆแฝงอยู่ยายรู้เลยว่าคนนี้มีเงินเก็บในบัญชีไม่น้อยแน่ๆเพราะไฝกลางคิ้วคือสัญลักษณ์ของทรัพย์ที่ซ่อนอยู่หรือลาภลอยที่มาจากการบริหารจัดการลูกหลานคนไหนที่มีตำแหน่งนี้ยายอยากจะบอกว่าลูกมีพรสวรรค์เรื่องการจัดการเงินทองที่เก่งกาจมากนะเพียงแต่บางครั้งลูกอาจจะขี้ระแวงไปนิดหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆซึ่งกุศโลบายตรงนี้มันก็ดีลูกเพราะในโลกของการทำมาหากินความรอบคอบคือเกราะคุ้มภัยที่สำคัญที่สุดแต่ลูกหลานต้องสังเกตให้ดีนะความหมายมันจะเปลี่ยนไปทันทีถ้าขนาดของไฝมันใหญ่โตจนล้นคิ้วออกมาหรือถ้าไฝเม็ดนั้นมันไม่ได้มีขนคิ้วปกคลุมจนมิดชิดถ้าไฝอยู่กลางคิ้วจริงแต่เห็นเด่นหรามาแต่ไกลแบบนี้ตำราท่านว่าอัญมณีที่ไร้ที่กำบัง
ลูกหลานเอ๋ยชีวิตอาจจะรุ่งโรจน์มีเงินทองมากจริงแต่มักจะรักษาไว้ไม่อยู่เพราะความใจอ่อนของตัวเองหรือความใจกว้างจนเกินไปที่จะให้คนอื่นเข้ามาเอารัดเอาเปรียบได้ง่ายๆเหมือนเราเอาทองไปวางไว้หน้าบ้านใครผ่านไปมาก็เห็นใครเขาลำบากมาขอเราก็ให้สุดท้ายทองที่เคยมีมันก็จะค่อยๆหายไปจนหมดสิ้นดังนั้นคนที่มีไฝกลางคิ้วที่เห็นชัดต้องระวังเรื่องการค้ำประกันหรือการให้ใครหยิบยืมเงินทองให้มากๆเลยนะลูกทีนี้มาดูความต่างระหว่างข้างซ้ายกับข้างขวากันบ้างถ้าเป็นข้างซ้ายนะลูกหลานใหญ่มองว่ามันส่งผลเรื่องการงานและตำแหน่งหน้าที่ใครทำงานบริษัทหรืองานราชการแล้วมีไฝซ่อนกลามคิ้วซ้ายนะเตรียมตัวรับตำแหน่งใหญ่โตได้เลยเพราะลูกจะมีวาทศิลป์มีวิธีดึงคนให้มาทำงานให้เราได้แบบสมัครใจแต่ถ้าอยู่ข้างขวาอันนี้จะเด่นเรื่องโชคลาภทางธุรกิจและการลงทุนใครที่ชอบเสี่ยงโชคหรือชอบทำธุรกิจส่วนตัวไฝกลางคิ้วขวาจะช่วยดึงดูดหุ้นส่วนที่ดีดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาหาเหมือนแม่เหล็กเลยล่ะสิ่งที่น่าอัศจรรย์อีกอย่างของคนที่มีไฝกลางคิ้วคือเรื่องของสุขภาพและอายุขัยจะลูกหลานในตำราเก่าแก่ท่านว่าไว้ว่าไฝกลางคิ้วเปรียบเสมือนดาวอายุดวงหนึ่งเลยนะคนที่มีไฝสวยๆตรงนี้มักจะเป็นคนที่แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุใหญ่ๆได้อย่างหวุดหวิดเสมอเหมือนมีเทวดามาดลจิตดลใจให้เราก้าวพ้นอันตรายไปได้และในแง่ของจิตวิทยาคนที่มีลักษณะแบบนี้มักจะเป็นคนที่มีสมาธิดีจิตใจมั่นคงไม่วอกแวกง่ายๆซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการมีอายุที่ยืนยาวเพราะไม่ค่อยเครียดสะสมนั่นเองแต่โลกหลานอาจจะสงสัยว่ายายจ๊ะแล้วถ้าไฝมันไม่ได้เป็นสีดำล่ะถ้ามันเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆหรือสีออกแดงๆเหมือนลูกตำลึงสุกขึ้นมาล่ะความหมายจะเปลี่ยนไหมยายจะบอกว่าเปลี่ยนแน่นอนลูกและเปลี่ยนไปในทางที่น่าตื่นเต้นกว่าเดิมด้วยเพราะสีของไฝมันบอกถึงระดับของพลังงานในตัวเรายายเห็นบางคนมีไฝแดงกลางคิ้วนะชีวิตนี่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเหมือนมีคาถาเรียกทรัพย์ติดตัวมาแต่เกิดเลยล่ะแต่เรื่องความลับของสีไฝและลักษณะของไฝที่มีชีวิตกับไร้ชีวิตนี้มันมีความละเอียดอ่อนที่ลูกหลานต้องฟังให้ดีเพราะมันจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องความสำเร็จที่ยั่งยืนกับความสำเร็จที่มาชั่วครั้งชั่วคราวลูกหลานอยากรู้ไหมว่าไฝของตัวเองเป็นประเภทไหนและถ้าไฝกลางคิ้วของเรามันดันไปสัมพันธ์กับเส้นขนคิ้วที่วนเป็นก้นหอยล่ะมันจะกลายเป็นมงคลหรืออัปมงคลกันแน่เรื่องนี้สำคัญมากนะลูกเพราะมันจะนำพาเราไปสู่จุดที่เรียกว่าหางคิ้วซึ่งเป็นบทสรุปของโชคชะตาในตอนท้ายของชีวิตมาฟังยายต่อในตอนหน้านะลูกนะไฝมีชีวิตกับวิญญาณของสีสันและอาถรรพ์ขนคิ้วก้นหอยฟื้นความทรงจำจากตอนที่แล้วกันนิดนะลูกหลานที่ยายทิ้งท้ายไว้เรื่องสีและลักษณะของไฝกลางคิ้วนี่แหละคือตัวตัดสินเลยว่าลูกหลานจะเหนื่อยฟรีหรือจะรวยสบายไปทั้งชาติฟังยายนะลูกไฝคนเราแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆคือไฝมีชีวิตกับไฝไร้ชีวิตหรือที่คนโบราณเรียกว่าไฝเป็นกับไฝตายนั่นเองลูกหลานลองส่องกระจกดูนะถ้าไฝในคิ้วของลูกมีลักษณะนูนเล็กน้อยผิวเรียบเนียนมีความมันเงาหรือมีสีแดงเรื้อๆไฝแดงหรือดำสนิทแบบนิลที่มีประกายแบบนี้ยายขอแสดงความยินดีด้วยนะลูกนี่คือไฝเป็นหรือไฝที่มีพลังชีวิตสูงมากมันเหมือนถ่านไฟที่มีไฟคุอยู่ตลอดเวลามันจะคอยกระตุ้นสติปัญญาและโชคลาภให้ลูกหลานไม่รู้จักจบสิ้นทำอะไรก็จะมีคนคอยอุ้มชูเป็นคนที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยมแบบธรรมชาติใครเห็นใครก็อยากเข้าใกล้อยากคุยด้วยเพราะพลังงานที่แผ่ออกมาจากไฝเม็ดนี้มันเป็นพลังงานบวกแต่ในทางกลับกันนะลูกถ้าไฝมันดูด้านๆสีออกน้ำตาลหมองๆเหมือนรอยด่างหรือเทาซีดๆแถมยังขรุขระไม่มีความเงางามเลยแบบนี้ตำราท่านว่าไฝตายจะลูกหลานไฝแบบนี้อาจจะนำพาความติดขัดมาให้ชีวิตได้บ้างโดยเฉพาะเรื่องความเครียดหรือการถูกเอารัดเอาเปรียบคนที่มีไฝตายในคิ้วมักจะเป็นคนที่แบกโลกไว้ทั้งใบคิดมากกังวลไปสารพัดอย่างจนบางครั้งเสียโอกาสดีๆไปเพราะความไม่มั่นใจในตัวเองแต่ลูกเอ๋ยอย่าเพิ่งเสียใจไปนะเรื่องแบบนี้มันแก้กันได้ด้วยการปรับทัศนคติ
และการหมั่นสร้างบุญบารมีเพื่อเสริมพลังงานให้ตัวเอง ทีนี้มาถึงจุดที่ยายอยากให้สังเกตให้ดีที่สุดคือเรื่องขนคิ้วก้นหอยลูกหลานคนไหนที่มีคิ้วตรงกลางวนเป็นวงเหมือนพายุหมุนแล้วดันมีไฝไปแปะอยู่ตรงกลางวงวนนั้นพอดีแล้วก็ยายบอกเลยว่าชีวิตลูกหลานจะไม่ธรรมดาในตำราโบราณเขาเรียกว่าวังวนมหาเสน่ห์แต่แฝงด้วยความอาถรรพ์คนที่มีลักษณะนี้มักจะเป็นคนที่พลังจิตกล้าแกร่งมีลางสังหรณ์แม่นยำจนน่าตกใจบางคนฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าหรือรู้สึกได้ว่าวันนี้จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นซึ่งถ้าใช้ไปในทางที่ถูกที่ควรเช่นการทำธุรกิจหรือการช่วยเหลือคนจะรุ่งโรจน์แบบก้าวกระโดดเลยล่ะแต่ข้อเสียของคนคิ้ววนรอบไฝแบบนี้ก็คืออารมณ์ลูกหลานจะเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงรักแรงเกลียดแรงบทจะดีก็ใจหายบทจะร้ายก็น่ากลัวเหมือนพายุหมุนนั่นแหละท่านจึงสอนว่าคนกลุ่มนี้ต้องหมั่นนั่งสมาธิหรือทำจิตใจให้สงบอยู่เสมอเพราะถ้าคุมอารมณ์ไม่ได้พลังของไฝกลางคิ้วที่ควรจะดึงดูดทรัพย์มันจะกลายเป็นแรงเหวี่ยงที่ทำให้ทรัพย์สินกระเด็นออกไปจากตัวได้เหมือนกันและเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยคือความสัมพันธ์ของไฝกลางคิ้วกับครอบครัวจะลูกหลานตำแหน่งนี้มันบอกถึงความผูกพันกับพ่อแม่และพี่น้องด้วยนะถ้าไฝสวยงามลูกจะเป็นคนที่กตัญญูและมักจะได้รับมรดกหรือการสนับสนุนจากครอบครัวเป็นอย่างดีแต่ถ้าไฝมีรอยแตกหรือมีขนคิ้วขึ้นมาแทงกลางเม็ดไฝพอดีเป๊ะโบราณท่านเตือนว่าให้ระวังเรื่องการขัดแย้งในหมู่ญาติพี่น้องเรื่องทรัพย์สมบัติหรืออาจจะต้องเป็นคนรับภาระหนี้สินแทนคนในครอบครัวแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ลูกหลานรู้ไหมว่าทำไมยายถึงให้ความสำคัญกับการซ่อนของไฝมากนักเพราะกุศโลบายของคนโบราณท่านสอนเรื่องความถ่อมตัวลูกเอ๋ยคนที่มีของดีแต่เก็บไว้ข้างในไม่โอ้อวดไม่ระเริงในวาสนาคนนั้นแหละที่จะเป็นใหญ่ได้ยั่งยืนไฝในคิ้วจึงเป็นสัญลักษณ์เตือนใจว่าแม้เราจะเก่งแค่ไหนจะรวยแค่ไหนให้ทำตัวเหมือนไฝที่ซ่อนอยู่ในเส้นคิ้วคือมีความสำคัญแต่ไม่จำเป็นต้องเด่นพ้นหน้าพ้นตาใครจนกลายเป็นที่หมั่นไส้ของคนรอบข้างเอาล่ะจากหัวคิ้วมาถึงกลางคิ้วเราเห็นทั้งพลังอำนาจและขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่แล้วนะแต่ลูกหลานรู้ไหมว่าความสำเร็จทั้งหมดทั้งมวลที่ยายเล่ามาเนี่ยมันจะส่งผลตอนท้ายของชีวิตเป็นยังไงมันจะมั่นคงไปจนถึงวัยชราหรือจะมาลายขายไปเหมือนพลายฟองน้ำทุกอย่างมันถูกตัดสินอยู่ที่จุดสุดท้ายของเส้นคิ้วนั่นก็คือหางคิ้วนั่นเองหางคิ้วคือประตูระบายทรัพย์และเป็นจุดที่บอกเรื่องคู่ครองได้แม่นยำที่สุดใครที่มีไฝที่หางคิ้วบอกเลยว่าเรื่องราวความรักของลูกหลานจะเหมือนนิยายซ่อนเงื่อนเลยทีเดียวทั้งโชคลาภที่ได้มาจากการแต่งงานหรือความทุกข์ระทมที่เกิดจากความเสน่หาทุกอย่างมันรวมกันอยู่ที่หางคิ้วนี่แหละอยากรู้ไหมล่ะว่าไฝหางคิ้วจะพาชีวิตลูกไปจบที่ความสุขสมหวังหรือน้ำตานองหน้าตามยายไปฟังต่อในตอนหน้านะลูกเรื่องมันกำลังเข้มข้นเลยล่ะประตูระบายทรัพย์ที่ปลายหางคิ้วความมั่นคงในบั้นปลายและเงินทองที่รั่วไหลเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่กลางคิ้วไปแล้วใช่ไหมล่ะแต่อย่างที่ยายบอกไว้ของดียังไงถ้าไม่มีที่เก็บหรือเก็บไม่อยู่มันก็ไร้ความหมายเหมือนเราตักน้ำใส่ตุ่มที่ก้นรั่วตักเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักทีจุดที่ยายจะขยี้ให้ฟังในตอนนี้ก็คือหางคิ้วนั่นเองลูกตำแหน่งนี้ในตำราโบราณเขาเรียกว่าเป็นประตูเมืองหรือปากถุงเงินถุงทองของโชคชะตาเลยล่ะใครที่มีไฝอยู่ที่หางคิ้วนะลูกหลานลองสังเกตตัวเองดูนะตำแหน่งนี้มันบอกถึงบทสรุปของทุกอย่างในชีวิตโดยเฉพาะเรื่องการเงินและการเก็บออมช่วงอายุตั้งแต่35ปีไปจนถึงวัยชราคนที่มีไฝหางคิ้วมักจะเป็นคนหาเงินเก่งนะลูกไม่ใช่คนขี้เกียจเลยเป็นคนมีช่องทางทำมาหากินแปลกๆใหม่ๆเสมอแต่ปัญหาที่มักจะเจอเหมือนกันเกือบทุกคนคือเก็บเงินไม่อยู่หรือที่คนโบราณท่านว่าเงินเข้าซ้ายออกขวาเข้ามาหมื่นหมดหมื่นเข้ามาแสนหมดแสนเหมือนกับว่าไฝตรงหางคิ้วมันไปทำหน้าที่เป็นตัวเร่งให้กระแสเงินมันไหลผ่านตัวเราไปเร็วขึ้นแต่ลูกหลานอย่าเพิ่งตกใจไปนะไฝหางคิ้วมันมีในที่ลึกซึ้งกว่านั้นถ้าไฝเม็ดนั้นเป็นสีดำสนิทนูนสวยและอยู่ตรงปลายหางคิ้วพอดีโดยที่ไม่มีเส้นขนคิ้วแตกกระจายแบบนี้เขาเรียกว่าไฝหยุดทรัพย์ลูกเอ๋ยมันจะทำหน้าที่เหมือนประตูกั้นน้ำถึงเงินจะไหลแรงแค่ไหนแต่มันจะมีส่วนหนึ่งที่ถูกกักเก็บไว้ได้เสมอคนกลุ่มนี้มักจะรวยตอนแก่มีที่ดินมีมรดกหรือมีเงินเก็บที่กินใช้ไปทั้งชาติก็ไม่หมดแต่ถ้าไฝเม็ดนั้นมันดูแห้งกร้านหรืออยู่บนหางคิ้วที่แตกกระจายไม่เป็นระเบียบอันนี้แหละที่ยายต้องเตือนหนักๆว่าให้ระวังเรื่องการใช้เงินเกินตัวหรือการถูกคนใกล้ชิดมาเบียดเบียนเงินทองจนหมดตัวในบั้นปลายกุศโลบายที่ยายอยากให้ลูกหลานคิดตามนะคือเรื่องของการจบงานคนที่มีไฝหางคิ้วมักจะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือเริ่มต้นอะไรด้วยความตื่นเต้น
แต่พอถึงตอนจบมักจะแผ่วปลายหรือทิ้งงานไปเสียดื้อๆเหมือนเราวาดรูปสวยมาทั้งรูปแต่ลืมลงสีในจุดสุดท้ายท่านจึงสอนว่าคนที่มีไฝตรงนี้ต้องฝึกความอดทนและวินัยให้มากที่สุดความสำเร็จของลูกหลานไม่ได้อยู่ที่ว่าลูกเริ่มเก่งแค่ไหนแต่อย่างเดียวแต่อยู่ที่ว่าลูกสามารถปิดจ็อบได้งดงามเพียงใดด้วยในแง่ของจิตวิทยาคนที่มีไฝหางคิ้วมักจะเป็นคนรักพวกพ้องใจกว้างเป็นแม่น้ำใครเดือดร้อนมาหาเป็นไม่ได้ต้องควักเงินช่วยเหลือตลอดจนบางทีตัวเองเดือดร้อนเสียเองยายถึงบอกว่าไฝหางคิ้วมันสัมพันธ์กับความเมตตาที่ไร้ขอบเขตซึ่งถ้าเราไม่ขีดเส้นให้ดีความเมตตานั้นแหละจะกลับมาทิ่มแทงเราเองในวันที่เราไม่มีแรงจะหาเงินแล้วลูกหลานจ๊ะการมีเงินทองไว้ใช้ในยามชราคือลาภอันประเสริฐนะอย่าปล่อยให้ไฝหางคิ้วมันพาเงินไหลออกไปจนหมดเพียงเพราะความใจอ่อนเพียงชั่วครู่ชั่วคราวอีกอย่างหนึ่งนะลูกไฝหางคิ้วยังสัมพันธ์กับเรื่องที่อยู่อาศัยด้วยใครที่มีไฝตำแหน่งนี้มักจะไม่ได้อยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนหรือต้องมีการโยกย้ายถิ่นฐานบ่อยๆกว่าจะลงหลักปักฐานได้ก็ต้องผ่านอุปสรรคมาไม่น้อยแต่ทุกครั้งที่ย้ายชีวิตจะดีขึ้นเสมอถ้าลูกหลานรู้จักเก็บออมยายเห็นมาเยอะแล้วพวกที่ตอนหนุ่มสาวทำงานตัวเป็นเกลียวมีไฝหางคิ้วเด่นเชียวแต่ไม่เคยเก็บออมพอแก่ตัวมาต้องมานั่งเสียใจเพราะไม่มีสมบัติติดตัวสักชิ้นเดียวแล้วลูกหลานรู้ไหมว่านอกจากเรื่องเงินทองแล้วหางคิ้วยังเป็นตำแหน่งที่เทพเจ้าแห่งความรักท่านประทับอยู่ด้วยนะตำรานรลักษาเรียกจุดนี้ว่าวังสมรสหรือวังแห่งคู่ครองความหมายของไฝที่หางคิ้วจึงไม่ได้หยุดอยู่แค่กระเป๋าสตางค์แต่มันกำลังบอกว่าคู่ครองที่ลูกหลานเลือกมานั้นจะเป็นคนที่มาช่วยปิดประตูระบายทรัพย์หรือจะเป็นคนที่มาขุดบ่อให้เงินไหลออกไวกว่าเดิมกันแน่เรื่องความรักของคนมีไฝหางคิ้วเนี่ยบอกเลยว่ามันซับซ้อนและมีสีสันยิ่งกว่าละครหลังข่าวอีกนะลูกเพราะมันเกี่ยวข้องกับแรงดึงดูดเสน่หาที่บางครั้งก็เกินความคาดหวังไปไกลลิบอยากรู้ไหมล่ะว่าไฝหางคิ้วของลูกหลานจะนำพาคู่แท้หรือคู่กรรมเข้ามาในชีวิตแล้วเราจะสังเกตได้อย่างไรว่าคนที่เราคบอยู่ตอนนี้คือคนที่ใช่ตามหลักนรลักษณ์เตรียมตัวฟังเรื่องรักๆใคร่ๆที่แฝงด้วยคำสอนในตอนหน้านะลูกยายจะเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกเลยทีเดียววังแห่งสมรสและไฝเสน่หาอาถรรพ์ความรักที่หางคิ้วเรื่องเงินทองเราว่ากันไปแล้วทีนี้มาเรื่องที่ทำให้คนเรานอนตาไม่หลับกันทั้งคืนบ้างนั่นคือเรื่องคู่ครองจ้ะอย่างที่ยายกลิ่นไว้ว่าหางคิ้วคือวังสมรสใครมีไฝที่หางคิ้วไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาเตรียมใจไว้เลยว่าชีวิตรักของลูกหลานจะไม่จืดชืดแน่นอนลูกหลานเอ๋ยคนที่มีไฝหางคิ้วส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับเป็นคนที่มีแววตาและใบหน้าที่ดึงดูดเพศตรงข้ามได้ง่ายเหลือเกินโดยเฉพาะถ้าไฝนั้นซ่อนอยู่ในหางคิ้วที่โค้งมนสวยงามยายบอกเลยว่าลูกหลานจะเป็นคนที่คนรอบข้างมักจะมาหลงรักหรือแอบชอบอยู่บ่อยๆแต่เสน่ห์ที่ล้นเหลือนี้แหละที่มักจะนำพาความวุ่นวายมาให้ถ้าลูกหลานไม่รู้จักพอหรือบริหารเสน่ห์ไม่เป็นไฝหางคิ้วจะกลายเป็นไฝอาภัพรักได้ในพริบตาเดียวเพราะจะมีเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าหรือเรื่องชู้สาวเข้ามาพัวพันให้ปวดหัวอยู่เป็นนิดในทางตำราท่านแยกไว้ชัดเจนนะลูกถ้าเป็นไฝที่หางคิ้วข้างซ้ายสำหรับผู้หญิงมักจะได้คู่ครองที่เป็นคนเก่งมีความสามารถแต่อาจจะเป็นคนใจร้อนหรือชอบบงการชีวิตคู่จะมีความสุขดีแต่ต้องรู้จักโอนอ่อนผ่อนตามกันบ้างแต่ถ้าเป็นข้างขวาอันนี้ต้องระวังเรื่องการถูกหลอกลวงหรือการได้คู่ครองที่เป็นคนเจ้าชู้มักจะมีเรื่องให้ต้องเสียน้ำตาเพราะคนรักอยู่เสมอแต่ถ้าเป็นผู้ชายแล้วก็สลักกันเลยลูกข้างขวาคือได้เมียดีที่ช่วยสร้างตัวส่วนข้างซ้ายคือได้เมียที่ใช้เงินเก่งหรือชอบชวนทะเลาะแต่กุศลบายที่สำคัญที่สุดที่คนโบราณท่านสอนผ่านไฝหางคิ้วก็คือการเลือกคู่คือการเลือกโชคชะตาลูกหลานคนไหนที่มีไฝตรงนี้ท่านมักจะสอนให้ใช้สมองนำทางหัวใจอย่าเพียงแค่รักเพราะหน้าตาหรือคารมเพราะไฝหางคิ้วมันกระตุ้นเรื่องอารมณ์ใคร่ได้ง่ายกว่าอารมณ์รักที่ยั่งยืนท่านจึงมักให้คนที่มีไฝตรงนี้มันทำบุญร่วมกับคนรักหรือชวนกันไปเข้าวัดฟังธรรมเพื่อให้พลังของไฝที่เป็นทางโลกได้ถูกขัดเกลาด้วยทางธรรมชีวิตคู่จะได้มั่นคงเหมือนไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรยายเคยเห็นแม่ค้าคนหนึ่งนะลูกมีไฝที่หางคิ้วขวาเม็ดเบ้อเริ่มเชียวแกเป็นคนหาเงินเก่งมากนะแต่
แต่แกได้สามีที่ชอบเล่นการพนันเงินที่หามาได้เท่าไหร่สามีเอาไปละเลงหมดแกมาหายายร้องไห้ทุกวันยายเลยบอกแกไปว่าแม่เอ๋ยไฝที่คิ้วแม่มันบอกว่าแม่เป็นคนมีกรรมเรื่องคู่วิธีแก้ไม่ใช่การไปจี้ไฝออกหรอกนะแต่วิธีแก้คือแม่ต้องรู้จักวางเฉยและเริ่มรักตัวเองให้มากกว่ารักเขาพอลูกหลานคนนั้นเริ่มเปลี่ยนนิสัยเริ่มเก็บเงินเป็นของตัวเองไม่ยอมให้สามีมาปอกลอกได้ง่ายๆปาฏิหาริย์ก็มีจริงลูกสามีแกค่อยๆเกรงใจและกลับตัวเป็นคนใหม่ในที่สุดนี่แหละคือการแก้เคล็ดด้วยสติไม่ใช่ด้วยเวทมนต์อีกเรื่องที่น่าสนใจคือคนที่มีไฝหางคิ้วมักจะมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นหรือคนต่างชาตินะลูกบางคนมีคู่เป็นชาวต่างชาติไปเลยก็มีหรือได้คู่ครองที่อยู่คนละจังหวัดคนละภาคชีวิตรักต้องมีการเดินทางหรือการห่างไกลกันบ้างถึงจะดีถ้าอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ่อยเหมือนลิ้นกับฟันยายถึงบอกว่าใครมีไฝตรงนี้ต้องฝึกความเชื่อใจกันให้มากๆลูกหลานจ้ะนอกจากเรื่องรักและเรื่องเงินที่หางคิ้วบอกเราแล้วเนี่ยมันยังมีตำแหน่งของไฝอีกอย่างหนึ่งที่คนมักจะสับสนคือไฝที่อยู่บนขนคิ้วกับไฝที่อยู่ใต้ท้องคิ้ว2 จุดนี้อยู่ใกล้กันแค่นิดเดียวแต่ความหมายต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวเลยนะลูกจุดหนึ่งส่งผลเรื่องผู้อุปถัมภ์แต่อีกจุดหนึ่งส่งผลเรื่องอสังหาริมทรัพย์และมรดกอยากรู้ไหมล่ะว่าถ้าไฝของลูกหลานขยับลงมาอยู่ใต้คิ้วเพียงนิดเดียวมันจะเปลี่ยนชีวิตจากพนักงานธรรมดาให้กลายเป็นเจ้าของที่ดินผืนใหญ่ได้อย่างไรหรือถ้ามันอยู่เหนือคิ้วขึ้นไปมันจะช่วยให้ลูกหลานรอดพ้นจากวิกฤตชีวิตด้วยมือที่มองไม่เห็นได้จริงไหมเรื่องนี้มันลึกซึ้งเกินกว่าจะพูดจบในตอนเดียวเสียแล้วล่ะตามยายมาดูความแตกต่างระหว่างบนกับล่างในตอนหน้านะลูกนะยายจะสอนวิธีดูไฝค้ำดวงให้เองมณีบนยอดมงกุฎพลังแห่งการอุปถัมภ์และวาสนาจากฟากฟ้าเมื่อตะกี้เราทิ้งท้ายกันไว้เรื่องความแตกต่างเพียงเส้นยาแดงผ่าแปดระหว่างบนคิ้วกับใต้ท้องคิ้วใช่ไหมล่ะเรื่องนี้สำคัญนักนะเพราะทิศทางของพลังงานมันเดินคนละทางกันเลยเหมือนเราเดินขึ้นเขากับเดินลงห้วยนั่นแหละวันนี้ยายจะพาพวกเราปีนขึ้นไปดูข้างบนก่อนตำแหน่งที่อยู่เหนือเส้นขนคิ้วขึ้นไปเพียงนิดเดียวแต่ไม่ถึงกลางหน้าผากจุดนี้ในตำราโบราณเขาเปรียบเสมือนมณีบนยอดมงกุฎหรือดาวนำทิศของชีวิตเลยทีเดียวลูกหลานลองสังเกตดูนะใครก็ตามที่มีไฝอยู่เหนือคิ้วไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาคนกลุ่มนี้มักจะมีชะตาฟ้าลิขิตให้ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจวาสนาอยู่เสมอตั้งแต่เด็กๆมักจะเป็นที่รักที่เอ็นดูของครูบาอาจารย์พอโตมาทำงานก็มักจะมีเจ้านายคอยดึงคอยดันให้ได้ดิบได้ดีเกินหน้าเกินตาเพื่อนรุ่นเดียวกันพลังของไฝที่อยู่เหนือคิ้วคือพลังแห่งการสนับสนุนจากที่สูงเหมือนเรามีร่มคันใหญ่กางกันแดดกันฝนให้เราอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าลูกจะเจอมรสุมชีวิตหนักหนาแค่ไหนจู่ๆก็จะมีมือที่มองไม่เห็นยื่นเข้ามาฉุดลูกขึ้นจากหลุมเสมอยายเคยเห็นหลานชายแถวบ้านคนหนึ่งนะลูกมันมีไฝเหนือคิ้วซ้ายเด่นเชียวล่ะตอนแรกชีวิตมันก็ลุ่มๆดอนๆทำงานโรงงานธรรมดาแต่มันเป็นคนขยันและมีสัมมาคารวะวันหนึ่งประธานบริษัทเดินตรวจโรงงานแล้วบังเอิญสะดุดตากับหน่วยก้านของมันท่านบอกว่าเด็กคนนี้ดูมีราศีมีความสงบเยือกเย็นอยู่ในแววตาท่านเลยดึงมันไปเป็นคนติดตามจนตอนนี้มันกลายเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารไปแล้วนี่แหละคือตัวอย่างของพลังอุปถัมภ์ที่ฝ่ายเหนือคิ้วมอบให้มันไม่ใช่แค่โชคช่วยนะลูกแต่มันคือพลังที่ดึงดูดคนมีบุญให้เข้ามาหาเราในทานกุศลบายโบราณท่านสอนว่าคนที่มีไฝเหนือคิ้วคือคนที่มีศีลเสมอกับผู้ใหญ่หมายความว่าลูกหลานต้องเป็นคนที่มีความกตัญญูและรู้กาลเทศะพลังของไฝตำแหน่งนี้ถึงจะสำแดงผลได้อย่างเต็มที่ถ้าลูกมีไฝตรงนี้แต่ทำตัวดื้อรั้นไม่ฟังคำสั่งสอนหรือลบหลู่ผู้มีพระคุณพลังที่เป็นสิริมงคลจะกลายเป็นโทษทันทีเพราะมันจะดึงดูดความหมั่นไส้และความริษยาจากคนที่อยู่เหนือกว่าแทนท่านถึงเตือนว่ายิ่งสูงยิ่งต้องอ่อนน้อมเหมือนรวงข้าวที่เมล็ดเต็มแน่นย่อมโน้มตัวลงสู่ดินเสมอนอกจากเรื่องการอุปถัมภ์แล้วไฝเหนือคิ้วยังบอกถึงชื่อเสียงด้วยนะลูกใครที่ทำงานเบื้องหน้านักพูดนักแสดงหรือแม้แต่นักขายถ้ามีไฝเหนือคิ้วที่ดำคลับและนูนสวยชีวิตจะมีชื่อเสียงขจรกระจายไปไกลมีคนรู้จักมักคุ้นเยอะไปที่ไหนก็มีแต่คนต้อนรับเพราะไฝตำแหน่งนี้มันส่งผลต่อรัศมีหรือออร่ารอบๆตัวเรานั่นเอง
แต่มันก็มีข้อควรระวังนะลูกถ้าไฝเหนือคิ้วมันดูหมองคล้ำหรือมีแผลเป็นทับตำแหน่งนั้นพอดีให้ระวังเรื่องการถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือการเสียชื่อเสียงเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่องโดยเฉพาะเรื่องที่เกิดจากความประมาทของตัวเองสำหรับผู้หญิงเรานะลูกหลานถ้ามีไฝเหนือคิ้วข้างขวาตำราว่าจะเป็นหญิงที่มีวาสนาได้สามีเป็นคนมีบรรดาศักดิ์หรือเป็นคนที่มีฐานะทางสังคมสูงกว่าตัวเองมากชีวิตจะเปลี่ยนจากหลังมือเป็นฝ่ามือเพราะคู่ครองแต่ถ้าเป็นข้างซ้ายมักจะเป็นหญิงที่สร้างชื่อด้วยตัวเองเป็นเจ้าคนนายคนมีบริวารที่เป็นผู้ชายคอยรับใช้เกรงใจยายถึงบอกว่าตำแหน่งเหนือคิ้วนี้มันคือตำแหน่งของอำนาจที่สง่างามใครมีถือเป็นบุญวาสนาที่ทำมาดีแต่ปางก่อนแต่ลูกหลานเอ๋ยอย่าเพิ่งชะล่าใจไปว่ามีไฝเหนือคิ้วแล้วจะสบายไปทั้งชาติเพราะความสำเร็จที่มาจากผู้อื่นอุปถัมภ์บางครั้งมันก็เหมือนยืมจมูกคนอื่นหายใจถ้าวันหนึ่งร่มที่คอยกางให้เราเขากางให้คนอื่นแทนล่ะเราจะทำอย่างไรนี่คือสิ่งที่คนโบราณท่านแฝงไว้ให้คิดเสมอว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั้นดีที่สุดไฝเป็นเพียงตัวเปิดทางแต่ความยั่งยืนอยู่ที่การกระทำของเราเองทีนี้ถ้าเรามองต่ำลงมานิดล่ะจากมณีบนยอดมงกุฎที่อยู่เหนือคิ้วขยับลงมาอยู่ใต้ท้องคิ้วบริเวณเปลือกตาบนที่เชื่อมต่อกับโหนกคิ้วจุดนี้แหละลูกหลานเอ๋ยที่เป็นเรื่องของความมั่งคั่งที่กินไม่หมดมันไม่ใช่แค่ชื่อเสียงหรือการอุปถัมภ์ชั่วครั้งชั่วคราวแต่มันคือเรื่องของที่ดินบ้านช่องและมรดกตกทอดที่จะทำให้ลูกหลานสุขสบายไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานอยากรู้ไหมล่ะว่าทำไมจุดเล็กๆใต้คิ้วถึงถูกเรียกว่าคลังสมบัติใต้ดินและถ้าใครไม่มีไฝตรงนี้แต่อยากมีวาสนาแบบนี้ต้องทำอย่างไรตามยายมาดูความลับของใต้ท้องคิ้วในตอนต่อไปกันเลยลูกคลังสมบัติใต้ท้องคิ้วมรดกเจ้าสัวและวาสนาที่ดินผืนใหญ่ขยับลงมาดูที่ใต้ท้องคิ้วกันบ้างนะลูกหลานตำแหน่งนี้ในทางนรลักษศาสตร์ของจีนเขาเรียกว่าวังอสังหาริมทรัพย์หรือวังที่นาส่วนไทยเราท่านเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในถ้ำจุดนี้แหละที่บอกว่าลูกหลานจะมีบ้านมีที่ดินเป็นของตัวเองไหมหรือจะได้มรดกตกทอดจากบรรพบุรุษมากน้อยเพียงใดลูกหลานลองคลำดูบริเวณใต้โหนกคิ้วนะลูกถ้าใครมีไฝซ่อนอยู่ตรงนี้โดยเฉพาะถ้าเป็นไฝที่เม็ดกลมมนไม่ใหญ่เกินไปและผิวบริเวณนั้นดูอิ่มเอิบไม่บุ๋มลึกลงไปยายขอแสดงความยินดีด้วยเพราะนี่คือลักษณะของคนที่จะเป็นเจ้าสัวหรือเศรษฐีที่ดินในอนาคตคนที่มีไฝใต้คิ้วมักจะเป็นคนที่มีบุญเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะลูกบางคนทำงานไม่กี่ปีก็สามารถซื้อบ้านหลังใหญ่ได้หรือบางคนอยู่ดีๆก็ได้รับที่ดินมรดกมูลค่ามหาศาลแบบที่ตัวเองก็ไม่คาดฝันเหตุผลที่คนโบราณให้ความสำคัญกับจุดนี้มากเพราะในสมัยก่อนที่ดินคือตัววัดความมั่งคั่งที่ยั่งยืนที่สุดใครมีที่นาเยอะก็มีข้าวกินเยอะมีบารมีเยอะไฝใต้คิ้วจึงเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความมั่นคงลูกหลานคนไหนที่มีตำแหน่งนี้ยายสังเกตดูมักจะเป็นคนที่มีนิสัยรอบคอบในการเก็บเงินนะเขาอาจจะไม่ใช่คนหน้าใหญ่ใจโตที่ยอมควักกระเป๋าเลี้ยงเหล้าเพื่อนฝูงบ่อยๆแต่เขาจะเป็นคนที่แอบไปซื้อที่ดินเก็บไว้หรือผ่อนบ้านผ่อนคอนโดไว้เก็งกำไรเงียบๆนี่แหละคือความฉลาดของคนมีไฝใต้คิ้วแต่สิ่งที่ยายอยากให้ระวังนะลูกถ้าไฝที่อยู่ใต้คิ้วมันชิดดวงตามากเกินไปแบบนี้ความหมายจะเปลี่ยนจากบวกเป็นลบได้ทันทีเพราะตำราท่านว่าไฝกดทับดวงตามันจะกลายเป็นความเครียดเรื่องที่อยู่อาศัยหรือมีปัญหาเรื่องมรดกกับญาติพี่น้องจนต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันบ่อยๆบางคนมีบ้านหลังใหญ่โตจริงแต่หาความสุขในบ้านไม่ได้เลยมีเรื่องให้ร้อนอกร้อนใจอยู่ตลอดเวลาเหมือนไฟสุมสรวงท่านถึงสอนว่าคนที่มีลักษณะแบบนี้ต้องทำใจให้กว้างและรู้จักแบ่งปันอย่าขี้เหนียวจนเกินเหตุเพราะความตระหนี่คือยาพิษของคนรวยนอกจากเรื่องที่ดินแล้วไฝใต้คิ้วยังสัมพันธ์กับความสงบสุขในครอบครัวด้วยนะลูกถ้าไฝสวยผิวบริเวณนั้นผ่องใสลูกจะมีคู่ครองที่รักใคร่กลมเกลียวและช่วยกันสร้างฐานะได้ดีมากบ้านจะเป็นวิมานที่แท้จริงแต่ถ้าไฝดูเป็นสีน้ำตาลหม่นๆหรือมีรอยเหี่ยย่นเยอะในบริเวณนั้นให้ระวังเรื่องความขัดแย้งในบ้านหรือลูกหลานบริวารอาจจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ไม่หยุดหย่อนยายถึงบอกเสมอว่าบ้านจะร่มเย็นไม่ได้อยู่ที่ตัวบ้านอย่างเดียวแต่อยู่ที่คนในบ้านและบารมีของเจ้าบ้านด้วยกุศโลบายที่ยายอยากให้พวกเราจำไว้คือ
การมีไฝใต้คิ้วนั้นเปรียบเสมือนเรามีเมล็ดพันธุ์ที่ดินติดตัวมาตั้งแต่เกิดแต่เมล็ดพันธุ์จะงอกเงยเป็นต้นไม้ใหญ่ได้ลูกหลานต้องรู้จักการดูแลรักษาหมายความว่าถ้าลูกได้มรดกมาแล้วแต่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรือไม่รู้จักทำมาหากินต่อยอดสมบัติเหล่านั้นมันก็มาลายหายไปได้เหมือนกันคนโบราณท่านสอนให้เรากตัญญูต่อแผ่นดินใครที่ได้ดีเพราะที่ดินมรดกท่านให้หมั่นทำบุญกรวดน้ำให้บรรพบุรุษเจ้าของที่ดินนั้นๆบ่อยๆเพื่อให้เทวดาอารักษ์ท่านเมตตาคุ้มครองรักษาทรัพย์ให้อยู่กับเราไปชั่วลูกชั่วหลานลูกหลานเอ๋ยชีวิตคนเรามันแปลกนะบางคนมีครบทุกอย่างทั้งอำนาจเหนือคิ้วและทรัพย์ใต้คิ้วแต่กลับไม่มีความสุขเพราะอะไรล่ะเพราะขาดสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าสีสันของชีวิตหรือพลังธาตุไฟที่จะมาขับเคลื่อนดวงชะตาให้มีชีวิตชีวายายพูดมาหลายตอนเรื่องไฟสีดำสีน้ำตาลแต่ลูกหลานรู้ไหมว่ามีไฟอีกชนิดหนึ่งที่หาได้ยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรและถ้าใครมีนะชีวิตจะเหมือนมีทางลัดไปสู่สวรรค์ในทันทีนั่นก็คือไฟแดงหรือไฟหวีดนั่นเองลูกไฟสีแดงสดเหมือนลูกตำลึงสุกที่มาสถิตอยู่ในคิ้วไม่ว่าหัวคิ้วกลางคิ้วหรือหางคิ้วมันมีความลึกลับและอาถรรพ์ที่แตกต่างจากไฟดำอย่างสิ้นเชิงพลังของมันรุนแรงและให้ผลรวดเร็วจนน่าตกใจอยากรู้ไหมว่าไฟแดงคือของขวัญจากเทพเจ้าหรือเป็นดวงไฟที่รอวันเผาผลาญชั่วชิตาเตรียมตัวรับฟังเรื่องราวของไฟโลหิตในตอนหน้านะลูกนะยายจะพาไปดูว่าทำไมคนโบราณถึงต้องซ่อนไฟแดงไว้สุดชีวิตขยับเข้ามาใกล้ๆอีกนิดนะลูกหลานเมื่อกี้เราคุยเรื่องไฟดำไฟน้ำตาลที่หาได้ทั่วไปกันมาเยอะแล้วแต่ตอนนี้ยายจะพาพวกเราก้าวข้ามไปสู่จุดที่ลึกลับและอัศจรรย์ยิ่งกว่านั่นคือเรื่องของไฟแดงหรือที่คนโบราณท่านขนานนามอย่างยกย่องว่าไฟหวีดหรือมณีโลหิตลูกเอ๋ยในบรรดาคนนับพันนับหมื่นจะมีสักกี่คนที่เกิดมาพร้อมกับดวงตราสวรรค์สีแดงสดเหมือนลูกตำลึงสุกซ่อนอยู่ในขนคิ้วแบบนี้ถ้าใครมีนะยายบอกเลยว่าโชคชะตาของลูกหลานคนนั้นไม่ได้ถูกเขียนมาให้อยู่อย่างธรรมดาดาแน่นอนทำไมคนโบราณถึงตื่นเต้นกับไฟแดงนักล่ะลูกหลานลองนึกถึงพลังของธาตุไฟดูนะสีแดงคือสีแห่งความรุ่งโรจน์สีแห่งพลังอำนาจและสีแห่งจิตวิญญาณที่กล้าแกร่งไฟแดงที่ซ่อนอยู่ในคิ้วเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่ทอแสงอยู่ในกลุ่มเมฆมันให้พลังงานมหาศาลในการผลักดันชีวิตใครที่มีไฟแดงในคิ้วมักจะเป็นคนที่มีบุญบารมีเก่าสังสมมาเยอะมากนะลูกเป็นคนที่มีเทวดาประจำตัวคุ้มครองรักษาอย่างใกล้ชิดยายเคยเห็นคนที่มีไฟแดงตรงกลางคิ้วนะชีวิตเขาเหมือนมีทางลัดเสมอจะหยิบจับธุรกิจอะไรก็รุ่งเรืองเร็วแบบติดจรวดคนอื่นต้องใช้เวลา10 ปีแต่คนที่มีไฟแดงอาจจะใช้เวลาเพียงปีเดียวก็ก้าวไปถึงจุดสูงสุดได้แล้วแต่ลูกเอ๋ยพลังที่รุนแรงก็เหมือนดาบสองคมนะพลังธาตุไฟที่แฝงอยู่ในไฟแดงมักจะทำให้เจ้าของเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงและรวดเร็วใจร้อนเหมือนไฟลามทุ่งคิดปุ๊บต้องทำปั๊บรอไม่ได้ทนไม่ได้กับความชักช้ากุศโลบายที่คนโบราณท่านสอนไว้คือคนที่มีไฟแดงต้องหมั่นฝึกสติให้มากกว่าคนปกติหลายเท่าตัวนักเพราะถ้าคุมไฟในตัวไม่ได้ไฟนั่นแหละจะกลับมาเผาผลาญความสำเร็จที่สร้างมากับมือให้วอดวายไปในพริบตายายถึงมักจะเตือนหลานๆที่มีลักษณะนี้ว่าจงเป็นไฟที่ให้ความอบอุ่นแก่ผู้อื่นอย่าเป็นไฟที่เผาบ้านตัวเองในแง่ของโชคลาภไฟแดงในคิ้วคือสัญลักษณ์ของลาภลอยและโอกาสที่คาดไม่ถึงลูกหลานคนไหนที่มีนะมักจะมีโชคทางด้านการเสี่ยงหรือมักจะได้รับโอกาสใหญ่จากผู้ใหญ่แบบส้มหล่นแต่ลาภลอยเหล่านี้มักจะมาคู่กับบททดสอบใจนะลูกถ้าได้เงินมาง่ายแล้วเอาไปใช้ในทางที่ผิดพลังของไฟแดงจะมอดดับลงทันทีและจะกลายเป็นสีคล้ำหมองซึ่งนั่นหมายถึงวาสนาที่ถูกเรียกคืนยายถึงบอกว่าคนมีไฟแดงต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมกำกับใจอยู่เสมอยิ่งรวยยิ่งต้องให้ยิ่งมีอำนาจยิ่งต้องเมตตาที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือเรื่องของสุขภาพจากลูกหลานในตำราแพทย์แผนโบราณท่านสังเกตว่าคนที่มีไฟแดงมักจะมีระบบไหลเวียนโลหิตที่ดีมีพลังชีวิตล้นเหลือดูเป็นคนกระฉับกระเฉงและดูเด็กกว่าวัยเสมอแต่มันก็มีความเสี่ยงเรื่องโรคที่เกี่ยวกับความดันหรือหัวใจได้เหมือนกันถ้าปล่อยให้อารมณ์โกรธเข้าครอบงำบ่อยๆเห็นไหมลูกร่างกายกับโชคชะตามันผูกพันกันแน่นหนาจนแยกไม่ออกแล้วลูกหลานสงสัยไม่ว่าถ้าไฟแดงมันไม่ได้ซ่อนอยู่ล่ะถ้ามันโผล่ออกมาเด่นร้ายอยู่ตรงหัวคิ้วหรือหางคิ้วความหมายมันจะพลิกไปทางไหนยายจะบอกให้ว่าไฟแดงที่โชว์ออกมาภายนอกนั้นในตำราเขาเรียกว่าไฟสองทางมันจะดึงดูดผู้คนให้เข้าหาดึงดูดชื่อเสียงให้เข้ามาหาเราแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
ใครที่อยากเป็นคนดังเป็นดาราหรือเป็นผู้นำคนถ้ามีไฝแดงโชว์ที่คิ้วนะยายบอกเลยว่าหนีไม่พ้นความดังแน่นอนแต่พลังของไฟแดงเนี่ยนะมันยังมีความแตกต่างกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงอย่างชัดเจนที่สุดเพราะธาตุพื้นฐานของเพศชายและหญิงมันต่างกันแต่เดิมอยู่แล้วพลังธาตุไฟที่ไปอยู่ในตัวผู้ชายจะแสดงผลอีกแบบหนึ่งแต่พอไปอยู่ในตัวผู้หญิงกลับกลายเป็นเรื่องเสน่หาอะไรที่ลึกซึ้งกว่าเดิมเยอะเลยล่ะลูกหลานอยากรู้ไหมล่ะว่าพลังสีแดงที่อยู่ในร่างชายและหญิงจะสั่นสะเทือนวงการโชคชะตาได้ต่างกันขนาดไหนเตรียมตัวฟังเรื่องสมดุลหยินหยางของไฟแดงในตอนหน้านะลูกนะยายจะขยี้เรื่องความต่างของเพศให้ฟังแบบละเอียดทิพย์เลยมาจ้ะลูกหลานฟังยายต่อเนอะเรื่องไฝในคิ้วเนี่ยถ้าเราจะดูให้ขาดเราจะดูแค่ตำแหน่งอย่างเดียวไม่ได้นะลูกเราต้องดูเจ้าของร่างด้วยว่าเขาเป็นชายหรือหญิงเพราะในทางนรลักษศาสตร์นั้นพลังงานในร่างกายของคนเรามันเดินคนละทางกันเหมือนแม่น้ำสองสายที่ไหลสวนทางกันนั่นแหละตำราโบราณท่านจึงวางกฎเหล็กไว้ว่าบุรุษให้เน้นดูซ้ายสตรีให้เน้นดูขวาสำหรับลูกหลานที่เป็นผู้ชายนะลูกไฝที่อยู่คิ้วข้างซ้ายคือตัวแทนของอำนาจวาสนาและตำแหน่งหน้าที่การงานถ้าผู้ชายคนไหนมีไฝในคิ้วซ้ายสวยงามนูนเด่นหรือซ่อนไว้อย่างมิดชิดยายบอกเลยว่าคนนี้มีโอกาสเป็นเจ้าคนนายคนสูงมากมีบารมีที่ทำให้ลูกน้องหรือบริวารยำเกรงโดยที่ไม่ต้องตะคอกใส่เลยสักนิดพลังงานข้างซ้ายของผู้ชายคือพลังแห่งการปกครองและการตัดสินใจใครที่มีไฝตรงนี้มักจะมีวิสัยทัศน์กว้างไกลทำงานใหญ่ได้สำเร็จเสมอแต่ในทางกลับกันนะลูกถ้าผู้ชายมีไฝที่คิ้วข้างขวาอันนี้จะเด่นเรื่องความสุขส่วนตัวและคู่ครองมากกว่าเรื่องงานนะมักจะเป็นผู้ชายที่รักครอบครัวมากหรืออาจจะกลัวเมียก็ได้นะลูกยายแอบหัวเราะเบาๆแต่มันเป็นความกลัวที่มาจากความรักนะคือเขาจะให้ความสำคัญกับคนในบ้านก่อนเสมอแต่ข้อระวังของผู้ชายที่มีไฝคิ้วขวาคือมักจะถูกชักจูงใจได้ง่ายจากเพศตรงข้ามจนบางครั้งเสียการเสียงานได้เหมือนกันยายถึงบอกว่าต้องตั้งสติให้ดีอย่าให้เรื่องส่วนตัวมาทำลายอนาคตที่สร้างมาทีนี้มาดูทางผู้หญิงกันบ้างลูกหลานผู้หญิงเราเนี่ยไฝที่คิ้วข้างขวาคือจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดเลยนะเพราะมันคือวังวาสนาของผู้หญิงโดยเฉพาะใครมีไฝในคิ้วขวาที่งดงามมักจะเป็นหญิงที่มีเสน่ห์ต่อผู้หลักผู้ใหญ่จะหยิบจับอะไรก็มีคนคอยประคองมีโชคลาภทางด้านเงินทองที่ได้มาจากการเจรจาพาทีและที่สำคัญคือมักจะได้คู่ครองที่ส่งเสริมกันให้เจริญรุ่งเรืองยายสังเกตดูนะผู้หญิงที่มีไฝคิ้วขวาสวยๆมักจะไม่ได้ลำบากตรากตรำเหมือนคนอื่นเขามีชีวิตที่ค่อนข้างเพียบพร้อมและมั่นคงแต่ถ้าผู้หญิงไปมีไฝที่คิ้วข้างซ้ายล่ะลูกตำราว่าจะเป็นหญิงเหล็กลูกเอ๋ยคือเป็นผู้หญิงที่ต้องเก่งกว่าผู้ชายต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวหรือต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูบริวารพลังงานข้างซ้ายของผู้หญิงมันคือพลังแห่งการแบกรับแม้จะรวยจะเก่งแค่ไหนแต่มักจะเหนื่อยกายเหนื่อยใจเสมอไม่ค่อยมีเวลาว่างได้พักผ่อนเหมือนคนอื่นเขาท่านจึงสอนว่าผู้หญิงที่มีไฝคิ้วซ้ายต้องรู้จักปล่อยวางบ้างอย่าไปแบกโลกไว้คนเดียวทั้งหมดเพราะมันจะส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวได้กุศโลบายที่ยายอยากให้คิดตามนะลูกคือเรื่องของความสมดุลโลกเรามีทั้งมืดและสว่างมีทั้งร้อนและเย็นการที่ไฝอยู่ซ้ายหรือขวามันคือการบอกว่าเรามีพลังด้านไหนล้นเกินไปหรือขาดหายไปคนโบราณท่านไม่ได้บอกเพื่อให้เราดีใจหรือเสียใจนะแต่ท่านบอกเพื่อให้เราปรับตัวถ้าผู้ชายรู้ว่าตัวเองมีไฝซ้ายที่เด่นเรื่องอำนาจก็ต้องฝึกความเมตตาเพื่อลดความแข็งกร้าวถ้าผู้หญิงรู้ว่าตัวเองมีไฝขวาที่เด่นเรื่องเสน่ห์ก็ต้องฝึกความเด็ดขาดเพื่อไม่ให้ใครมาเอาเปรียบได้ง่ายๆแล้วลูกหลานรู้ไหมว่ามีลักษณะไฝอยู่อย่างหนึ่งที่หาได้ยากมากและเป็นข้อยกเว้นของทุกกฎเกณฑ์นั่นคือการมีไฝทั้งสองข้างพร้อมกันในตำแหน่งที่สมมาตรกันเป๊ะๆลูกเอ๋ยใครมีแบบนี้คือยอดคนนะแต่อาจจะต้องเจอวิบากกรรมที่หนักหนาสาหัสกว่าคนอื่นเพื่อแลกมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าใครเขาพลังแบบนี้มันคือพลังที่เหมือนภูเขาถล่มทลายได้เลยทีเดียวแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าไฝที่ไม่สมดุลคือการที่มีรอยแผลเป็นหรือหลุมพรางมาตัดผ่านเส้นคิ้วที่มีไฝอยู่พอดีลูกหลานลองคิดดูนะถ้าเรามีอัญมณีล้ำค่าแต่ดันมีรอยแตกหรือมีรอยร้าวมาพาดผ่านความหมายมันจะเปลี่ยนจากโชคลาภกลายเป็นเคราะห์กรรมได้อย่างไรแล้วเราจะมีวิธีป้องกันหรือแก้ไขไอ้รอยแตกร้าวของโชคชะตานี้ได้อย่างไรเรื่องนี้มันสะเทือนไปถึงเรื่องอุบัติเหตุและการสูญเสียที่ต้องระวังเป็นที่สุดเลยนะลูกนะ
เตรียมฟังเรื่องอาถรรพ์แผลเป็นและไฝต้องคำสาปในตอนต่อไปนะลูกยายจะสอนวิธีแก้เคล็ดให้เอง รอยร้าวบนกำแพงแก้ว อาถรรพ์แผลเป็นตัดผ่านไฝและวิบากกรรมที่ต้องฝ่าฟัน ขยับเข้ามาล้อมวงกันให้ชิดอีกนิดนะลูกหลาน เรื่องที่ยายจะพูดต่อไปนี้ มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจ และเป็นอุทาหรณ์ที่สำคัญมาก หลายคนดีใจว่าตัวเองมีไฝในคิ้ว ตามที่ยายเล่ามาในตอนก่อนๆว่าเป็นอัญมณีบ้าง เป็นขุมทรัพย์บ้าง แต่ลูกหลานเอ๋ยชีวิตคนเรามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป บางคนมีไฝดี แต่ดันมีรอยตำหนิอื่นมาขวางกั้น โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่ารอยแผลเป็น หรือรอยขาดของเส้นคิ้วที่มาพาดผ่านตำแหน่งไฝพอดีเป๊ะ เรื่องนี้ในตำรานรลักษ์โบราณท่านถือว่าเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเชียวล่ะ ลูกลองนึกภาพตามยายนะ ถ้าคิ้วคือมังกรที่คุ้มครองดวงตา และไฝคือแก้วสารพัดนึกที่มังกรนั้นคาบไว้ แต่จู่ๆมังกรตัวนั้นกลับมีรอยแผลเวอะหวะหรือมีดาบมาฟันจนขาดเป็น2 ท่อน พลังของแก้วสารพัดนึกนั้นจะยังศักดิ์สิทธิ์อยู่ไหม แน่นอนว่าพลังมันย่อมรั่วไหลลูกหลานเอ๋ยคนที่มีไฝในคิ้วแล้วดันมีแผลเป็นตัดผ่านไม่ว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุในวัยเด็กหรือมาเป็นตอนโตก็ตามโบราณท่านว่าชีวิตคนผู้นั้นจะต้องเจอกับวิบากกรรมที่มาในรูปแบบของการถูกหักหลังหรือการสูญเสียของรักแบบกระทันหันกุศโลบายที่คนเฒ่าคนแก่ท่านแฝงไว้ในเรื่องนี้มันลึกซึ้งนักรอยแผลเป็นบนคิ้วมักจะสะท้อนถึงอารมณ์ที่รุนแรงหรือความประมาทในอดีตเมื่อมันมาทับตำแหน่งไฝที่เป็นจุดรวมของโชคลาภมันจึงหมายถึงโชคลาภที่มีตำหนิลูกอาจจะหาเงินได้มหาศาลนะแต่เงินนั้นมักจะนำพาความเดือดร้อนมาให้หรือได้มาแล้วก็มีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปในเรื่องที่ไม่อยากจ่ายเช่นคดีความหรือการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในครอบครัวยายเห็นมาเยอะแล้วลูกคนที่มีลักษณะแบบนี้มักจะใจร้อนทำอะไรไม่รอบคอบจนทำให้สมบัติที่ควรจะรักษาไว้ได้กลับหลุดลอยไปเพราะน้ำมือตัวเองแล้วถ้าแผลเป็นนั้นมันมาอยู่ตรงหัวคิ้วที่มีไฝล่ะอันนี้ยิ่งต้องระวังเรื่องบริวารและญาติพี่น้องลูกเอ๋ยมันหมายถึงการผิดใจกันเรื่องผลประโยชน์หรือลูกอาจจะต้องรับภาระหนี้สินที่ตัวเองไม่ได้ก่อรอยแยกของคิ้วเปรียบเสมือนรอยแยกของความสัมพันธ์ยายถึงอยากเตือนลูกหลานที่มีรอยตำหนิแบบนี้ว่าให้มันฝึกความใจเย็นและรู้จักให้อภัยอย่าไปยึดติดกับตัวกูของกูจนเกินไปเพราะรอยแผลบนหน้ามันแก้ยากแต่รอยแผลในใจเราแก้ได้ด้วยการมีสติแต่โลกเอ๋ยในความโชคร้ายมันก็มีหนทางแก้ไขนะคนโบราณท่านไม่ได้ใจร้ายขณะที่จะขู่ให้เรากลัวอย่างเดียวท่านสอนว่าถ้ามีรอยขาดหรือแผลเป็นทับไฝให้เราซ่อมแซมโชคชะตาด้วยการหมั่นทำบุญเกี่ยวกับที่ดินหรือการสร้างถาวรวัตถุเช่นการร่วมสร้างโบสถ์สร้างวิหารเพื่อเป็นการเสริมรากฐานของชีวิตให้มั่นคงประดุจหินผารอยแผลเป็นเปรียบเสมือนดินที่แตกระแหงการทำบุญใหญ่เปรียบเสมือนการเติมน้ำและปุ๋ยให้ดินนั้นกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งพลังของไฝที่เคยทุกบดบังก็จะค่อยๆกลับมาส่งผลดีได้ในที่สุดสิ่งที่ยายอยากให้สังเกตอีกอย่างคือคนคิ้วที่ขึ้นผิดทิศผิดทางรอบๆเม็ดไฝบางคนไม่มีแผลเป็นหรอกนะแต่คนคิ้วดันขึ้นย้อนสอนหรือทิ่มแทงเข้าไปในเม็ดไฝแบบนี้ตำราท่านว่าหนามยอกอกลูกเอ๋ยชีวิตจะมีความสำเร็จดีทุกอย่างแต่จะมีเรื่องกลัดกลุ้มใจเล็กๆน้อยๆคอยทิ่มแทงอยู่ตลอดเวลาเหมือนมีเศษผงในดวงตาที่เอาออกไม่ได้สักทีสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนถึงความคิดที่สับสนวุ่นวายของเจ้าตัวท่านถึงสอนให้คนที่มีลักษณะนี้หมั่นทำสมาธิจัดระเบียบความคิดตัวเองให้ดีอย่าปล่อยให้ความกังวลเล็กน้อยมาทำลายความสุขส่วนใหญ่ของชีวิตลูกหลานจ๊ะเรื่องราวของคิ้วและไฝมันไม่ได้จบอยู่แค่บนเส้นขนคิ้วเท่านั้นนะพลังงานของมันยังแผ่ซ่านลงมาถึงพื้นที่ว่างระหว่างคิ้วกับดวงตาด้วยพื้นที่ตรงนี้แหละที่เป็นตัวตัดสินว่าสมบัติพัสถานที่ลูกมีมันจะทำให้ลูกมีความสุขจริงๆหรือจะเป็นเพียงกรงทองที่ขังลูกไว้กับความทุกข์ระทมพื้นที่ที่เรียกว่าวังอสังหาริมทรัพย์นี้
มีความลับของไฝที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งกว่าเดิมเสียอีกอยากรู้ไหมว่าถ้าไฝมันขยับลงมาอยู่ตรงพื้นที่ว่างใต้คิ้วเพียงปลายนิ้วสัมผัสชีวิตลูกจะเปลี่ยนไปทางไหนตามยายมาขุดความลับนี้ต่อในตอนหน้านะลูกมาจากลูกหลานขยับเข้ามาฟังยายต่อเมื่อกี้เราคุยเรื่องรอยร้าวรอยแผลบนคิ้วไปแล้วนะทีนี้ยายจะพาพวกลูกหลานมองต่ำลงมานิดนึงตรงพื้นที่ผิวหนังที่อยู่ระหว่างใต้ท้องคิ้วกับขอบตาบนพื้นที่ว่างๆตรงนี้แหละโลกในตำรานรลักษศาสตร์เขาให้ความสำคัญมากๆถึงขนาดตั้งชื่อว่าวังอสังหาริมทรัพย์หรือที่เรียกง่ายๆว่าวังสินาพื้นที่ตรงนี้เปรียบเสมือนผืนดินที่รองรับน้ำฝนจากฟ้าซึ่งก็คือคิ้วของเรานั่นเองลูกลองสังเกตดูนะใครก็ตามที่มีพื้นที่ตรงนี้กว้างขวางผิวเนียนผ่องไม่เหี่ยวย่นและไม่มีรอยคล้ำดำโบราณท่านว่าคนนั้นเป็นคนมีบุญวาสนาเรื่องที่อยู่อาศัยมากจะได้อยู่บ้านหลังใหญ่โตหรือมีที่ดินทำกินมหาศาลแต่ที่เด็ดไปกว่านั้นคือถ้าลูกหลานคนไหนมีไฝไปสถิตอยู่ตรงพื้นที่ว่างใต้คิ้วนี้พอดีเป๊ะโดยที่ไม่ทับเส้นคิ้วและไม่ชิดดวงตาจนเกินไปตำราท่านขนานนามไฝเน็ตนี้ว่าไฝคลังสมบัติเลยทีเดียวลูกเอ๋ยคนที่มีไฝตำแหน่งนี้มักจะเป็นคนที่โชคดีเรื่องมรดกตกทอดอย่างมากนะลูกบางคนอาจจะไม่ใช่คนเก่งกาจอะไรมากมายแต่จู่ๆก็ได้รับมรดกจากญาติผู้ใหญ่หรือมีคนหยิบยื่นโอกาสเรื่องที่ดินและบ้านช่องมาให้แบบไม่คาดฝันพลังของไฝตรงวังอสังหาริมทรัพย์นี้คือพลังแห่งความมั่นคงที่ยั่งยืนมันไม่ใช่เงินร้อนที่เข้ามาแล้วออกไปแต่มันคือทรัพย์สินที่งอกเงยและอยู่คงทนไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานยายเคยเห็นบางคนนะลูกทำงานเป็นลูกจ้างเขามาทั้งชีวิตแต่พอแก่ตัวไปกลับมีที่ดินขายได้เป็น10 ล้านเพราะไฝเม็ดนี้แหละที่คอยเกื้อหนุนอยู่เงียบๆแต่ลูกเอ๋ยกุศโลบายที่ซ่อนอยู่ในพื้นที่วังอสังหาริมทรัพย์นี้ไม่ได้มีแค่เรื่องเงินทองที่ดินอย่างเดียวนะแต่มันคือเรื่องของความสุขในครอบครัวด้วยถ้าพื้นที่ตรงนี้กว้างและมีไฝสวยลูกจะเป็นคนที่จิตใจเมตตารักอิสระและเป็นที่รักของคนในบ้านของลูกจะเป็นสถานที่ที่อบอุ่นใครเข้ามาอยู่ก็มีความสุขแต่ถ้าพื้นที่ตรงนี้มันแคบจนคิ้วแทบจะติดตาหรือที่เขาเรียกว่าคิ้วกดทับดวงตาแล้วยังมีไฝดำคล้ำไปแปะอยู่ตรงนั้นอีกอันนี้ยายต้องเตือนเลยว่าชีวิตลูกจะมีความเครียดเรื่องที่อยู่อาศัยสูงมากอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับคนในบ้านบ่อยๆหรือมีคดีความเรื่องที่ดินไม่จบไม่สิ้นยายอยากให้ลูกมองเห็นความสำคัญของความสมดุลนะลูกนะไฝใต้คิ้วเปรียบเสมือนต้นไม้ที่ปลูกอยู่ในสวนถ้าสวนกว้างต้นไม้ก็เติบโตได้สวยงามแต่ถ้าสวนแคบต้นไม้นั้นก็จะกลายเป็นสิ่งกีดขวางไปซะอย่างนั้นท่านถึงสอนว่าคนที่มีลักษณะคิ้วชิดตาและมีไฝใต้คิ้วต้องรู้จักใจกว้างให้เหมือนพื้นที่ที่ขาดหายไปยิ่งเราใจกว้างกับคนรอบข้างมากเท่าไหร่โชคลาภจากไฝเม็ดนั้นถึงจะเริ่มทำงานและเปลี่ยนจากเคราะห์ให้กลายเป็นโชคได้อีกประเด็นที่น่าสนใจคือไฝใต้คิ้วที่อยู่ค่อนไปทางหางตาลูกหลานลองคล้ำดูนะถ้าใครมีไฝอยู่แถวๆนั้นโบราณว่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรือนคือเป็นคนที่จัดการงานบ้านงานเรือนเก่งหรือถ้าเป็นผู้ชายก็จะได้เมียที่ปรนนิบัติพัดวีดีเยี่ยมชีวิตคู่จะมีความสุขและมีสมบัติร่วมกันมากมายแต่ก็ต้องระวังเรื่องความใจอ่อนเพราะความที่เป็นคนรักครอบครัวมากบางครั้งอาจจะถูกญาติพี่น้องฝ่ายคู่ครองมาเบียดเบียนเอาได้ง่ายๆยายถึงบอกว่าต้องรักอย่างมีสติและมีขอบเขตนะลูกนะลูกหลานจ๊ะเราคุยกันมาถึงตำแหน่งไฝที่อยู่บนผิวหนังกันเยอะแล้วแต่ลูกรู้ไหมว่าความลับที่ลึกที่สุดของคิ้วมันซ่อนอยู่ในรากของขนคิ้วนั่นแหละไฝบางเม็ดเรามองจากข้างนอกไม่เห็นต้องใช้นิ้วแหวกดูถึงจะเจอและไอ้ไฝที่ซ่อนอยู่ในขนคิ้วหนาๆนี่แหละที่เป็นสุดยอดของความปรารถนาในตำรานรลักษศาสตร์เขาเรียกกันว่ามุกในหอยหรือเพชรในตมทำไมการซ่อนถึงสำคัญนักและไฝที่ซ่อนอยู่กับไฝที่โชว์ออกมาข้างนอกมันส่งผลต่อความมั่งคั่งของลูกหลานต่างกันขนาดไหนเรื่องนี้มันเกี่ยวพันไปถึงความลับทางการค้าและอำนาจมืดที่ลูกอาจจะคาดไม่ถึงเลยล่ะเตรียมตัวให้ดีนะลูกตอนหน้ายายจะพาไปแหวกขนคิ้วหาคุมทรัพย์มหาศาลที่ซ่อนอยู่ข้างในกันมุกซ่อนในเปลือกหอยความลับของไฝที่ต้องแหวกขนคิ้วถึงจะเจอขยับเข้ามาใกล้ๆยายอีกนิดนะลูกหลานเรื่องที่ยายจะเล่าในตอนนี้มันคือสุดยอดของตำรานรลักษศาสตร์ที่หาฟังได้ยากยิ่งนักลูกหลานจำได้ไหมที่ยายเคยบอกว่าอะไรที่มันล้ำค่า
อะไรที่มันเป็นของดีจริงๆธรรมชาติเขามักจะสร้างสิ่งที่มาปกปิดหรือซ่อนเร้นเอาไว้เสมอเหมือนหอยมุกที่ต้องอยู่ในเปลือกอันแข็งแกร่งใต้ก้นทะเลลึกหรือเหมือนทองคำที่ต้องขุดลึกลงไปในชั้นดินถึงจะเจอพลังของไฝในคิ้วก็เช่นเดียวกันลูกเอ๋ยตำราโบราณท่านให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่ามุกซ่อนในเปลือกหอยหรือเพชรในพงหญ้ามากที่สุดลูกหลานลองสังเกตดูนะบางคนมองเผินๆเหมือนไม่มีไฝที่คิ้วเลยคิ้วหนาดกดำสวยงามตามปกติแต่พอตั้งใจมองหรือใช้ปลายนิ้วค่อยๆแหวกเส้นขนคิ้วออกมาดูกลับพบว่ามีไฝเม็ดเล็กๆซ่อนอยู่ข้างในอย่างมิดชิดไฝลักษณะนี้แหละลูกคือไฝมหาเศรษฐีที่แท้จริงใครที่มีไฝซ่อนแบบนี้โบราณท่านว่าชีวิตคนผู้นั้นจะเหมือนน้ำนิ่งไหลลึกเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเป็นเลิศแต่ไม่ชอบโอ้อวดเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถซ่อนอยู่ภายในมหาศาลเหมือนคมดาบที่อยู่ในฝักที่ลับไว้จนคมกริบพร้อมที่จะชักออกมาฟาดฟันอุปสรรคทุกเมื่อที่จำเป็นยายเคยเห็นคนลักษณะนี้มาไม่น้อยนะลูกหลานบางคนนะแต่งตัวธรรมดามากใส่เสื้อผ้าป่านเก่าๆนั่งกินข้าวแกงข้างทางเหมือนคนไม่มีสตังค์แต่หารู้ไม่ว่าเบื้องหลังเขาคือเจ้าของกิจการระดับ100 ล้านพันล้านพลังของไฝที่ซ่อนอยู่ในคิ้วมันคือพลังแห่งการเก็บรักษาลูกเอ๋ยคนพวกนี้หาเงินเก่งไม่พอแต่ยังเก็บเงินเก่งยิ่งกว่ายอดเงินในบัญชีมักจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยที่คนรอบข้างแทบไม่รู้เลยว่าเขารวยขนาดไหนกุศโลบายที่คนโบราณท่านแฝงไว้คือการสอนเรื่องความถ่อมตัวยิ่งเราเก่งยิ่งเรารวยเรายิ่งต้องทำตัวให้เล็กและเรียบง่ายเหมือนไฝที่ซ่อนอยู่ในคิ้วเพราะความโดดเด่นที่มากเกินไปมักจะนำพาภัยพิบัติมาสู่ตัวในทางจิตวิทยาคนที่มีไฝซ่อนในคิ้วมักจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมีความคิดความอ่านที่ลึกซึ้งและมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับผู้อื่นเสมอเพราะเขามองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นลูกหลานคนไหนที่มีไฝแบบนี้อยากจะบอกว่าลูกคือคนที่มีของดีติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะลูกนะจงใช้สติปัญญาที่มีอยู่นี้ไปในทางที่ถูกที่ควรอย่าไปเอารัดเอาเปรียบใครเพราะพลังของไฝซ่อนนี้ถ้าใช้ไปในทางที่ผิดมันจะกลายเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาทำลายความน่าเชื่อถือของลูกได้อย่างรุนแรงที่สุดเช่นกันนอกจากเรื่องเงินทองแล้วไฝซ่อนยังบอกถึงเรื่องลาภลอยที่มักจะมาในรูปแบบของโอกาสสำคัญที่คนอื่นมองข้ามไปลูกหลานจะเป็นคนที่มองเห็นช่องทางทำมาหากินในที่ที่คนอื่นคิดว่าไม่มีทางเป็นไปได้เหมือนกับการมองหาอัญมณีในดงหญ้านั่นแหละสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือพลังการสังเกตและสัญชาตญาณที่เฉียบคมที่ธรรมชาติมอบให้ผ่านสัญลักษณ์บนใบหน้าท่านถึงว่าคนมีไฝซ่อนในคิ้วคือคนที่มีเทวดามาจุติเพื่อมาสร้างบารมีในทางโลกโดยเฉพาะแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะลูกหลานแม้ว่าการซ่อนจะเป็นเรื่องดีแต่มันก็มีรายละเอียดเรื่องขนาดและรูปทรงของเม็ดไฝเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะไม่ใช่ว่าซ่อนอยู่แล้วจะเป็นสีอะไรทรงไหนก็ได้เพราะขนาดที่ต่างกันเพียงนิดเดียวหรือความนูนที่ต่างกันเพียงปลายนิ้วสัมผัสมันกลับบอกถึงระดับของวาสนาที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงลูกหลานเคยสังเกตไหมว่าบางคนไฝเม็ดจิ๋วเท่าหัวเข็มหมุดแต่บางคนกลับเป็นเม็ดนูนใหญ่เหมือนเม็ดถั่วเขียวความต่างนี้แหละลูกที่กำลังจะบอกว่าวาสนาของลูกหลานนั้นเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปหรือจะเป็นแบบฟ้าถล่มดินทลายในพริบตาตามยายมาขยี้เรื่องขนาดและรูปทรงของไฝในตอนต่อไปนะลูกเรื่องมันกำลังลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะขนาดและรูปทรงแห่งโชคชะตาจากจุดเล็กจิ๋วสู่พลังมหาศาลของไฝนูนจากเราคุยเรื่องความลับของไฝซ่อนไปแล้วทีนี้เรามาดูเรื่องที่มันจับต้องได้ชัดๆอย่างขนาดและรูปทรงกันบ้างนะลูกเรื่องนี้สำคัญไม่แพ้ตำแหน่งเลยนะเพราะขนาดของไฝเปรียบเสมือนกำลังไฟของหลอดไฟนั่นแหละลูกถ้าไฝมีขนาดเล็กและสวยงามมันก็เหมือนหลอดไฟดวงเล็กที่ให้แสงสว่างนวลตาแต่ถ้าไฝมีขนาดใหญ่และนูนเด่นมันก็เหมือนสปอตไลท์ดวงใหญ่ที่ส่องสว่างไปทั่วทุกทิศทางลูกหลานลองส่องกระจกดูนะลูกถ้าไฝในคิ้วของลูกมีขนาดเล็กจิ๋วเท่าหัวเข็มหมุดแต่ดำสนิทและมีความเงางามเหมือนหยดหมึกที่แต้มไว้โบราณท่านเป็นคนที่มีวาสนาแบบค่อยเป็นค่อยไปชีวิตจะค่อยๆรุ่งเรืองขึ้นตามอายุไข
ไม่หวือหวาแต่มีความมั่นคงสูงมาก เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบทำอะไรก็มักจะไร้ทิฐิและที่สำคัญคือเป็นคนที่มีโชคเรื่องของกินลูกเอ๋ยไปที่ไหนก็มีแต่คนเลี้ยงข้าวมีแต่คนเอาของอร่อยมาฝากนี่แหละคือเสน่ห์เมตตาจากไฝเม็ดจิ๋วแต่ทรงพลังแต่ถ้าไฝของลูกหลานมีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยประมาณเม็ดถั่วเขียวและมีลักษณะนูนขึ้นมาอย่างชัดเจนหรือที่คนโบราณเรียกว่าไฝเนื้ออันนี้พลังจะรุนแรงกว่ามากนะลูกคนที่มีไฝนูนในคิ้วมักจะเป็นคนที่มีอำนาจบารมีสูงมีพลังในการโน้มน้าวจิตใจคนเก่งมากพูดอะไรคนก็เชื่อฟังยำเกรงเหมือนมีมนต์สะกดอยู่ในน้ำเสียงแต่ต้องระวังนะลูกพลังที่มากเกินไปมักจะมาพร้อมกับความมั่นใจที่ล้นหลามจนบางครั้งอาจจะกลายเป็นคนดื้อรั้นไม่ฟังใครหรือที่เขาเรียกว่าอัตตาสูงนั่นเองท่านถึงสอนว่าคนที่มีไฝนูนใหญ่ต้องหมั่นฝึกความอ่อนน้อมถ่อมตัวให้มากพลังที่มีถึงจะส่งผลดีอย่างยั่งยืนทีนี้มาดูเรื่องรูปทรงกันบ้างลูกหลานไฝที่ดีที่สุดคือไฝที่มีรูปทรงกลมมนและขอบเรียบเนียนเป๊ะๆเหมือนมีใครมาปั้นวางไว้รูปทรงกลมคือสัญลักษณ์ของความราบรื่นความสมบูรณ์และความไม่มีที่สิ้นสุดใครที่มีไฝทรงนี้ในคิ้วชีวิตมักจะไม่ค่อยมีอุปสรรคหนักๆเข้ามาขัดขวางทำอะไรก็สำเร็จได้ง่ายกว่าคนอื่นแต่ถ้าไฝมีรูปทรงบิดเบี้ยวขรุขระหรือมีรอยแตกแยกในตัวเม็ดไฝอันนี้ตำราท่านเตือนว่าให้ระวังเรื่องการถูกขัดลาบหรือความสำเร็จที่ได้มามักจะมีเรื่องวุ่นวายตามมาเสมอเหมือนได้ลาบลอยมาแล้วแต่ต้องมานั่งปวดหัวกับเรื่องภาษีหรือเรื่องแบ่งมรดกนั่นแหละกุศโลบายที่ยายอยากให้ลูกหลานคิดตามนะลูกคือเรื่องของความสมดุลท่านสอนว่าไฝไม่ควรจะใหญ่จนเด่นเกินคิ้วและไม่ควรจะเล็กจนมองไม่เห็นความชัดเจนเพราะมันสะท้อนถึงตัวตนของเจ้าของว่าควรจะมีความพอดีในการใช้ชีวิตไฝที่ใหญ่เกินไปอาจจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกอึดอัดหรือเกรงกลัวจนไม่กล้าเข้าใกล้ส่วนไฝที่เล็กเกินไปก็อาจจะทำให้คนมองข้ามความสำคัญของเราไปได้การวางตัวให้เหมาะสมกับวาสนาที่มีจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่คนโบราณท่านอยากจะบอกผ่านสัญลักษณ์เหล่านี้และที่พิเศษไปกว่านั้นนะลูกหลานลูกเคยเห็นไหมว่าบางคนมีไฝที่มีขนขึ้นอยู่บนเม็ดไฝนั้นด้วยหลายคนเห็นแล้วอยากจะไปถอนทิ้งเพราะคิดว่ามันดูไม่สวยงามแต่หยุดก่อนนะลูกในตำรานรลักษศาสตร์นั้นขนที่ขึ้นบนเม็ดไฝคือสิ่งที่มงคลที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะเขาเรียกว่าขนนำทรัพย์หรือหนวดมังกรยิ่งขนนั้นยาวและเรียบตรงเท่าไหร่วาสนาบารมีของลูกหลานจะยิ่งยืนยาวและยั่งยืนเท่านั้นใครที่มีแบบนี้ห้ามถอนทิ้งเด็ดขาดนะลูกเพราะมันคือสายใยที่เชื่อมต่อโชคลาภให้ไหลเข้ามาไม่ขาดสายลูกหลานจ๊ะขนาดและรูปทรงบอกเราถึงกำลังของโชคชะตาแล้วนะแต่สิ่งหนึ่งที่ลูกหลานหลายคนกังวลคือเรื่องของอาชีพการงานบางคนอยากรู้ว่าตำแหน่งไฝที่ตัวเองมีนั้นเหมาะกับการเป็นเจ้าคนในคนหรือเหมาะกับการทำมาค้าขายมากกว่ากันพลังของไฝมันจะไปส่งผลต่อหน้าที่การงานและความสำเร็จในอาชีพได้อย่างไรยายจะบอกให้ว่าไฝแต่ละตำแหน่งมันบอกเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะอยากรู้ไหมว่าลูกหลานควรจะเดินไปในทางไหนถึงจะรวยทางลัดตามคำทำนายเตรียมตัวฟังเรื่องไฝลิขิตงานวาสนาลิขิตอาชีพในตอนหน้านะลูกนะยายจะมาเผยความลับนี้ให้ฟังแบบหมดเปลือกเลยเข็มทิศแห่งวิถีทำกินไฝลิขิตงานวาสนาลิขิตอาชีพลูกหลานจ๋าฟังยายให้ดีนะที่ยายค้างไว้เรื่องอาชีพการงานนี่แหละคือหัวใจสำคัญเพราะคนเราเกิดมาถ้ามีของดีแต่ใช้ไม่ถูกที่ถูกทางมันก็น่าเสียดายวาสนาที่ฟ้าประทานมาให้ตำแหน่งของไฝในคิ้วเนี่ยในตำรานรลักษณ์ท่านแยกแยะไว้ชัดเจนเหมือนเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตเลยลูกเอ๋ย
ถ้าลูกหลานมีไฝอยู่ตรงหัวคิ้วอย่างที่ยายบอกว่ามันคือพลังแห่งการเริ่มต้นและการแบกรับคนกลุ่มนี้เหมาะที่สุดกับงานที่ต้องใช้บารมีและการปกครองนะลูกงานรับราชการนี่ถือว่าถูกโฉลกนักหรือจะเป็นงานที่ต้องบริหารคนหมู่มากเพราะไฝหัวคิ้วจะช่วยเสริมความน่าเชื่อถือเวลาลูกสั่งการอะไรไปบริวารจะรู้สึกเกรงใจและยอมรับในอำนาจโดยดุษฎียายเคยเห็นบางคนนะลูกหลานเป็นแค่หัวหน้างานเล็กๆแต่พอมีไฝหัวคิ้วที่เด่นชัดนะเขาสามารถคุมลูกน้องที่ดื้อที่สุดให้สงบลงได้ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำนี่แหละคือบารมีที่ซ่อนอยู่ในตำแหน่งนักสู้แต่ถ้าไฝของลูกขยับมาอยู่ตรงกลางคิ้วซึ่งเป็นวังแห่งสติปัญญางานที่ถูกโฉลกที่สุดคืออาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การวางแผนหรือการเป็นที่ปรึกษาจ้ะลูกหลานคนกลุ่มนี้มักจะเก่งเรื่องการมองภาพรวมการวางกลยุทธ์ที่ซับซ้อนนักธุรกิจที่รวยระดับ100 ล้านมักจะมีไฝตรงนี้เพราะเขามีสัญชาตญาณในการอ่านเกมที่ขาดลอยงานวิชาการงานวิจัยหรือแม้แต่นักกฎหมายที่ต้องใช้ความแยบยลในเชิงความคิดก็ถือว่ามีวาสนาที่ส่งเสริมกันอย่างดีเยี่ยมยายถึงบอกว่าคนมีไฝกลางคิ้วคือมันสมองขององค์กรไม่จำเป็นต้องออกหน้าไปรบกับใครแค่นั่งวางแผนอยู่ในหอคอยก็สามารถชนะศึกได้โดยไม่ต้องเสียหยาดเหงื่อเลยลูกส่วนลูกหลานที่มีไฝตรงหางคิ้วอันนี้ยายขอยกให้เป็นตำแหน่งของนักเจรจาและการค้าเลยนะลูกเพราะหางคิ้วคือประตูระบายทรัพย์และวังสมรสมันสัมพันธ์กับมนุษยสัมพันธ์และการสื่อสารใครมีไฝตรงนี้เหมาะกับการทำงานขายงานต่างประเทศหรือการประสานงาน10 ทิศลูกจะเป็นคนที่มีวาทศิลป์เป็นเลิศมีเสน่ห์ในการพูดจาจนคนยอมควักกระเป๋าซื้อของของลูกได้ง่ายๆหรือถ้าไปทำงานประสานงานความขัดแย้งที่ว่ายากก็จะคลี่คลายลงได้ด้วยปลายหนวมของลูกหลานเองแต่มันมีกุศโลบายที่ยายอยากให้จำไว้นะลูกงานที่ใช้ปากต้องระวังเรื่องปากเป็นเอกเลขเป็นโทคือต้องรักษาคำพูดให้ยิ่งกว่าชีวิตเพราะถ้าคนมีไฝหางคิ้วเสียคำพูดเมื่อไหร่วาสนาที่เคยมีจะดับวูบทันทีเหมือนไฟโดนน้ำสาดแล้วถ้าไฝมันซ่อนอยู่ในคิ้วที่หนาและเข้มละลูกอันนี้ตำราท่านว่าลูกหลานเหมาะกับงานที่ต้องกุมความลับหรืองานเบื้องหลังที่สำคัญมากๆเช่นนักสืบงานวางแผนความมั่นคงหรือแม้แต่การเป็นที่ปรึกษาลับๆให้กับผู้มีอำนาจเพราะลูกมีคุณสมบัติของมุกในหอยคือเก็บความลับเก่งและมีความรอบคอบสูงเกินคนปกติยายถึงมักจะบอกลูกหลานเสมอว่าอย่าไปมองว่าการทำงานเบื้องหลังมันไม่เท่เพราะในความเป็นจริงนะลูกคนที่คุมบังเหียนอยู่หลังม่านนี่แหละคือผู้ที่มีอำนาจตัวจริงและไฝในคิ้วที่หนานี่แหละคือตราประทับแห่งความสำเร็จที่มั่นคงที่สุดกุศโลบายที่ยายอยากจะฝากไว้คือนานคือการสร้างบารมีไฝในคิ้วอาจจะบอกทางลัดหรือจุดเด่นของลูกได้ก็จริงแต่ถ้าลูกมีความรู้เท่าไม่ถึงการหรือขี้เกียจสันหลังยาวต่อให้มีไฝวิเศษแค่ไหนก็ช่วยไม่ได้นะลูกนะท่านสอนให้เราดูตำแหน่งไฝเพื่อจะได้รู้ว่าเรามีพรสวรรค์ด้านไหนแล้วจงมุ่งมั่นพัฒนาด้านนั้นให้สุดทางความรวยและความสำเร็จมันจะวิ่งตามลูกมาเองโดยไม่ต้องเหนื่อยแรงเปล่ายายเห็นหลานๆหลายคนพยายามจะฝืนทำอาชีพที่คนเขาว่าดีแต่ตัวเองไม่มีความสุขยายก็ได้แต่ถอนใจแล้วบอกว่าลองมองในกระจกดูคิ้วตัวเองสิลูกสวรรค์เขาขีดเส้นทางที่ง่ายกว่านั้นไว้ให้ลูกแล้วนะทีนี้ลูกหลานจ๋าในเมื่อเรารู้แล้วว่าไฝบอกอาชีพได้ขนาดนี้แต่มีสิ่งหนึ่งที่หลายคนมองข้ามไปคือการดูแลพื้นที่รอบๆไฝนั่นเองลูกหลานลองนึกดูนะคิ้วเปรียบเสมือนป่าไม้ไฝเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ถ้าป่ามันรกรุงรังเกินไปขนคิ้วขึ้นยุ่งเหยิงทับถมกันจนมองไม่เห็นความสง่างามพลังของโชคชะตาที่ควรจะไหลลื่นมันก็ติดขัดนะลูกนะความสวยงามและการจัดระเบียบหน้าตาจึงไม่ใช่เรื่องของกิเลสเพียงอย่างเดียวแต่มันคือเรื่องของการเปิดทางสว่างให้โชคลาภอยากรู้ไหมล่ะว่าการแต่งทรงคิ้วให้ถูกหลักนรลักษณ์และการเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสมจะช่วยเปลี่ยนชีวิตที่ติดขัดให้กลายเป็นรุ่งโรจน์ได้อย่างไร
ตามยายมาฟังความลับของการจัดระเบียบโชคชะตาในตอนหน้านะลูก การเปิดประตูโชคลาภด้วยความงาม และเคล็ดลับการจัดระเบียบอัญมณีบนใบหน้า ยายเกริ่นเรื่องความรกของป่าคิ้วไว้ใช่ไหมล่ะลูก หลานหลายคนบ่นกับยายว่า ยายจ๋าหนูมีไฝตามที่ยายบอกทุกอย่างเลย แต่ทำไมชีวิตยังรู้สึกติดขัดทำไมเงินทองที่ควรจะได้มันยังมาไม่ถึงสักที ยายเลยให้เขามานั่งใกล้ๆแล้วลองสังเกตดูที่คิ้วของเขาดูสิลูกปรากฏว่าขนคิ้วของเขามันขึ้นยุ่งเหยิงไปหมดบางเส้นชี้ขึ้นฟ้าบางเส้นทิ่มลงดินแย่งกันปกคลุมจนมองไม่เห็นแม้แต่รูปทรงของคิ้วที่แท้จริงแบบนี้แหละลูกที่เขาเรียกว่าพลังงานอุดตันในทางนรลักษศาสตร์นั้นคิ้วคือจุดที่สะท้อนถึงอารมณ์และสติปัญญาถ้าขนคิ้วรกรุงรังจนเกินไปมันสื่อถึงจิตใจที่วุ่นวายไม่เป็นระเบียบและมักจะตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายกุศโลบายที่คนโบราณท่านสอนไว้คือการทำใบหน้าให้ผ่องใสและการจัดแต่งคิ้วให้เรียงเส้นสวยงามเปรียบเสมือนการถางหญ้าออกจากทางเดินเพื่อให้อัญมณีอย่างไฝที่เรามีนั้นเปล่งประกายและทำงานได้อย่างเต็มที่ลูกหลานต้องเข้าใจนะว่าไฝคือจุดรับพลังแต่คิ้วคือสายส่งพลังถ้าสายส่งมันพันกันยุ่งพลังงานมันก็เดินไม่สะดวกนะลูกการดูแลคิ้วไม่ได้หมายความว่าลูกต้องไปกันทิ้งจนบางเฉียบเป็นเส้นได้นะลูกนะแบบนั้นวาสนาหายหมดแต่เราต้องรู้จักการจัดระเบียบให้ดูสะอาดตาโดยเฉพาะบริเวณหัวคิ้วที่ห้ามมีขนคิ้วขึ้นมาเชื่อมกันจนเป็นรูปหัวใจเด็ดขาดเพราะนั่นคือการปิดวังชีวิตทำให้ชีวิตต้องเจอแต่อุปสรรคและการกดดันยายแนะนำว่าลูกหลานควรหาเวลาดูแลตัวเองบ้างใช้กระจกส่องดูและจัดแต่งเส้นขนให้เป็นระเบียบตามธรรมชาติของมันที่สำคัญคือการเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปบางคนมีไฝดีแต่คนคิ้วแหว่งพลังของไฝก็รั่วไหลออกไปตามรอยแหว่งนั้นได้เหมือนกันสมัยนี้ยายเห็นเขามีพวกดินสอเขียนคิ้วหัวเรียวเล็กที่สามารถวาดเส้นขนได้เสมือนจริงและติดทนนานอันนี้ยายว่าดีนักนะลูกหลานเพราะมันช่วยให้เราสามารถซ่อมแซมรอยรั่วของโชคชะตาบนหัวคิ้วหรือหางคิ้วได้แบบเป็นธรรมชาติที่สุดการที่เราเขียนคิ้วให้ดูเต็มและเรียงเส้นสวยงามตามลักษณะมงคลมันเป็นการส่งสัญญาณบอกตัวเองและคนรอบข้างว่าเราเป็นคนที่มีระเบียบมีความพร้อมและมีความมั่นคงพลังของไฝที่ซ่อนอยู่ข้างในจะได้รับการตีกรอบและส่งเสริมให้โดดเด่นขึ้นมาทันทีลูกหลานคนไหนที่รู้สึกว่าดวงไม่ดีลองเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีจัดแต่งคิ้วดูนะลูกนะเลือกอุปกรณ์ที่มีเนื้อสัมผัสนุ่มนวลไม่ทำลายผิวและที่สำคัญต้องช่วยให้ขนคิ้วเดิมของเราดูดีขึ้นไม่ใช่ไปกลบจนมิดหายไปยายเคยสอนหลานคนหนึ่งที่ทำงานด้านการขายเขาชอบบ่นว่าลูกค้าปิดดีลยากยายเลยบอกให้เขาไปลองหาผลิตภัณฑ์จัดทรงคิ้วแบบโปร่งแสงที่ช่วยให้ขนคิ้วเรียงเส้นสวยและดูเงางามตลอดวันมาใช้ร่วมกับวาดทรงคิ้วให้ชัดเจนขึ้นตรงช่วงหางคิ้วที่เป็นวังสมรสและการค้าพอลูกค้ามองมาที่ใบหน้าเห็นคิ้วที่ดูสง่ามีระเบียบและมีไฝที่ดูเปล่งประกายอยู่ข้างในความรู้สึกเชื่อถือมันเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติลูกเอ๋ยเพราะใบหน้าคือสิ่งที่สะท้อนถึงการจัดการตัวเองยิ่งเราดูแลส่วนประกอบของโชคชะตาอย่างคิ้วได้ดีเท่าไหร่โอกาสที่คนจะหยิบยื่นโชคลาภมาให้เรามันก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้นจงจำไว้นะลูกหลานความสวยงามที่ถูกหลักนรลักษณ์ไม่ใช่เรื่องไร้สาระแต่มันคือการปรับจูนพลังงานให้เข้าที่เข้าทางเมื่อป่าคิ้วดูสวยงามและสะอาดตาไฝที่เปรียบเสมือนอัญมณีก็จะทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาลูกหลานเองแต่ความสวยภายนอกมันก็ต้องมาคู่กับความงามภายในด้วยนะลูกนะการดูแลรูปลักษณ์คือการเปิดทางแต่สิ่งที่ทำให้วาสนายั่งยืนจริงๆคือการประพฤติปฏิบัติตนและจิตใจที่เป็นกุศลเรื่องการกระทำนี่แหละลูกคือหัวใจของตอนต่อไปเพราะไฝในคิ้วคือทุนเดิมแต่การใช้ชีวิตคือกำไรใครที่มีทุนเยอะแต่ใช้ไม่เป็นก็หมดตัวได้ใครที่มีทุนน้อยแต่รู้จักสะสมบุญสัมพันธ์ก็รวยมหาศาลได้เหมือนกัน
ยายอยากจะชวนพวกเรามาดูเรื่องของบุญสัมพันธ์และการต่อยอดวาสนาว่าเราจะทำอย่างไรให้ไฝในคิ้วของเรานั้นศักดิ์สิทธิ์ขึ้นทุกวันและนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริงในบั้นปลายมาฟังคำสอนเรื่องบุญบารมีในตอนหน้านะลูกนะยายรอเล่าให้ฟังอยู่จ้ะ บุญสัมพันธ์และการต่อยอดวาสนาเคล็ดวิชาการสร้างกำไรชีวิตด้วยคุณธรรมเราคุยกันมาถึงตอนที่ 17 แล้วนะลูกนะ เรื่องตำแหน่งไฝสีสันหรือแม้แต่การจัดแต่งคิ้วให้สวยงามที่ยายเล่าไปก่อนหน้าเนี่ยมันคือเรื่องของเหตุและผลทางโลกแต่สิ่งที่ยายจะขยี้ให้ฟังในตอนนี้มันคือแก่นของความเชื่อโบราณที่ทำให้โชคชะตาของคนเรามั่นคงถาวรนั่นคือเรื่องของบุญสัมพันธ์จากลูกหลานลูกเอ๋ยคนเราเกิดมามีไฝในคิ้วตามตำแหน่งต่างๆไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะแต่มันคือรอยตราแห่งกรรมดีและกรรมชั่วที่เราทำสั่งสมกันมาหลายภพหลายชาติไฝสวยๆที่บอกถึงวาสนามหาเศรษฐีคือผลของทานบารมีที่ลูกเคยทำไว้ไฝที่บอกถึงสติปัญญาเลิศภพคือผลของการให้ธรรมทานและการภาวนาแต่ลูกหลานต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าวาสนามันมีวันหมดเหมือนน้ำในตุ่มนั่นแหละลูกถ้าเราตักใช้อย่างเดียวแต่ไม่เคยเติมน้ำใหม่ลงไปเลยวันหนึ่งมันก็ต้องแห้งขอดการมีไฝดีจึงไม่ได้เป็นประกันว่าเราจะสบายไปตลอดชาติถ้าเราไม่รู้จักการต่อยอดบุญบารมีกุศโลบายที่คนโบราณท่านสอนผ่านเรื่องไฝในคิ้วคือการรักษาของดีคนที่มีไฝอัญมณีซ่อนอยู่ในคิ้วท่านสอนให้ต้องเป็นคนกตัญญูและรู้จักแบ่งปันยิ่งลูกรวยเพราะวาสนาไฝกลางคิ้วลูกยิ่งต้องทำบุญให้ทานเพื่อเป็นน้ำหล่อเลี้ยงไม่ให้ไฝเม็ดนั้นกลายเป็นไฝตายยิ่งลูกมีอำนาจเพราะไฝหัวคิ้วลูกยิ่งต้องใช้เมตตาธรรมในการปกครองเพื่อไม่ให้บารมีนั้นกลายเป็นดาบที่กลับมาทิ่มแทงตัวเองในวันที่วาสนาถดถอยอยากบอกลูกหลานทุกคนว่าไม่ว่าผลการดูนรลักษณ์ของลูกจะออกมาดีหรือร้ายเพียงใดความดีปัจจุบันคือสิ่งที่อยู่เหนือทุกตำรานะลูกหลานจ๊ะในยุคสมัยที่ทุกอย่างมันเร่งรีบแบบนี้การที่เราได้มานั่งฟังเรื่องราวโบราณได้พิจารณาตัวเองผ่านกระจกแห่งความเชื่อแบบนี้ยายถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะลูกนะเราไม่ได้เจอกันเพราะความบังเอิญแต่เราเจอกันเพื่อให้ยายได้ส่งต่อวิชาและความคิดดีๆให้ลูกหลานได้เอาไปปรับใช้ในชีวิตยายจึงอยากเชิญชวนลูกหลานทุกคนนะจ๊ะถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าเรื่องราวของยายมีประโยชน์หรืออยากจะแบ่งปันเรื่องราวไฝในคิ้วของตัวเองให้เพื่อนๆฟังบ้างก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์ของลูกหลานไว้หน่อยนะลูกหรือจะกดติดตามและแบ่งปันเรื่องราวนี้ออกไปเพื่อให้เป็นวิทยาทานแก่คนอื่นต่อไปการทำแบบนี้ก็คือการสร้างบุญสัมพันธ์อย่างหนึ่งนะลูกนะเป็นการกระจายความรู้และความเป็นมงคลให้แผ่กว้างออกไปซึ่งจะส่งผลสะท้อนกลับมาเป็นโชคลาภและความรุ่งเรืองให้ตัวลูกหลานเองนั่นแหละนอกจากนี้อยากให้ลูกหลานหมั่นสังเกตอารมณ์ตัวเองด้วยนะลูกไฝในคิ้วมันสัมพันธ์กับธาตุไฟในตัวถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกรู้สึกโกรธแค้นอาฆาตหรือโลภอยากได้ของคนอื่นไฟในตัวจะเผาผลาญสีสันของไฟให้หมองคล้ำลงทันทีวาสนาที่เคยจะมาถึงมือก็จะถูกปัดเป่าออกไปแต่ถ้าลูกรักษาใจให้เบิกบานมีเมตตาและรู้จักให้อภัยไฟในคิ้วจะดูผ่องใสและมีพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาลูกอย่างอัศจรรย์ใจนี่แหละคือวิธีแก้เคล็ดและเสริมดวงที่เห็นผลไวยิ่งกว่าการทำพิธีกรรมใดๆทั้งสิ้นเรื่องราวของไฝในคิ้วมันมีความลึกซึ้งที่เชื่อมโยงไปถึงรากเหง้าของความเป็นมนุษย์และการใช้ชีวิตในสังคมอย่างสันติสุขนะลูกนะการที่เราสังเกตจุดเล็กๆบนใบหน้ามันทำให้เราหันกลับมาสังเกตใจตัวเองด้วยในตอนสุดท้ายที่กำลังจะถึงนี้ยายจะมาสรุปบทเรียนทั้งหมดที่คนโบราณทิ้งไว้ให้เราและจะมาเผยที่มาที่ไปของตำราเหล่านี้เพื่อให้ลูกหลานมั่นใจว่าสิ่งที่ยายเล่ามาทั้งหมดนั้นมีรากฐานที่เชื่อถือได้และสืบทอดกันมาเพื่อเป็นแผนที่ชีวิตให้พวกเราจริงๆมาถึงบทสรุปปิดท้ายในตอนหน้ากันนะลูกหลานเอ๋ยยายมีข้อคิดสำคัญที่สุดรอพวกเราอยู่จ้ะแผนที่โชคชะตาที่ฟ้าขีดไว้ให้บทสรุปแห่งการใช้ชีวิตเหนือตำรานรลักษณ์มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะลูกหลานจ๋ายายขอบใจทุกคนมากที่นั่งฟังยายเล่ามาจนจบ18 ตอน
เรื่องของไฝในคิ้วที่ยายพาท่องไปตั้งแต่มรกตในพงหญ้าไปจนถึงวังสมรสและขุมทรัพย์ที่ดินเนี่ยมันไม่ได้มีไว้เพื่อให้ลูกหลานไปหลงมัวเมาในเรื่องโชคลางนะลูกแต่คนโบราณท่านทิ้งแผนที่นี้ไว้ให้เราเพื่อการรู้จักตนเองบทสรุปที่สำคัญที่สุดของนรลักษศาสตร์คือใบหน้าเปลี่ยนได้ตามใจที่คิดลูกเอ๋ยไฝในคิ้วมันคือต้นทุนที่ติดตัวมาก็จริงแต่มันไม่ใช่กรงขังที่จะกำหนดชีวิตเราไปตลอดกาลถ้าลูกมีไฝอัปมงคลแต่ลูกหมั่นสร้างบุญพัฒนาสติปัญญาและมีจิตใจที่ขาวสะอาดวันหนึ่งไฝเม็ดนั้นอาจจะเลือนหายไปหรือมีลักษณะที่เปลี่ยนไปในทางมงคลได้เองอย่างน่าทึ่งในทางกลับกันถ้ามีไฝดีเลิศแต่ทำตัวเหลวแหลกวาสนานั้นก็หลุดมือไปได้เหมือนทรายที่กำไว้หลวมๆกุศโลบายที่แฝงอยู่ในเรื่องไฝในคิ้วคือการสอนให้เราเป็นคนช่างสังเกตและละเอียดรอบคอบการสังเกตจุดเล็กๆบนใบหน้าสอนให้เราไม่มองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันสอนให้เรารู้จักบุคลิกลักษณะของคนผ่านกายภาพเพื่อที่จะได้ปฏิบัติตนต่อกันอย่างเหมาะสมและสอนให้เรารู้จักยับยั้งชั่งใจในอารมณ์ของตนเองสิ่งเหล่านี้แหละคือมงคลที่แท้จริงที่อยู่เหนือกว่าคำพยากรณ์ใดๆในโลกอยากให้ลูกหลานจำไว้ว่าคิ้วคือหลังคาของดวงตาและดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจเมื่อเราดูแลหลังคาให้มั่นคงและสวยงามผ่านการจัดแต่งคิ้วและการเข้าใจความหมายของไฝเราย่อมปกป้องหัวใจของเราได้ดีขึ้นชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่รู้จักความสมดุลนะลูกนะไม่รวยจนเกินไปจนลืมตัวไม่จนจนเกินไปจนลำบากแต่มีชีวิตที่เปี่ยมด้วยความพอดีและมีปัญญาเป็นเครื่องนำทางสุดท้ายนี้ใหญ่มะลิคนนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ลูกหลานเคารพนับถือจงดลบันดาลให้ลูกหลานทุกคนมีแต่ความสุขกายสบายใจให้ไฝทุกเม็ดในคิ้วของลูกหลานทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดแต่กัลยาณมิตรและโชคลาภอันบริสุทธิ์เข้ามาสู่ชีวิตขอให้ลูกหลานมีสติปัญญาที่แหลมคมเหมือนคมดาบในฝักและมีความมั่นคงประดุจขุนเข่าไปชั่วกาลนานนะลูกนะไปดีมาดีมีโชคมีชัยทุกคนจ้ะ